สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2568 นะครับหากย้อนเวลากลับไปวันแรกที่เราออกอากาศครับคือวันที่ 15 มีนาคม 2564 มาจนถึงวินาทีนี้ก็เกือบ 5 ปีเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเวทีของเราก็เป็นพื้นที่เป็นกระบอกเสียงเป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่พึ่งของสังคมนะครับที่ให้สังคมได้มาถกกันด้วยข้อมูลถกกันด้วยเหตุและผลเพื่อที่จะค้นหาความจริงครับซึ่งเกือบ 5 ปีเต็มๆครับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายบนเวทีบนโต๊ะถกไม่เถียงแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะทั้งคราบน้ำตาทั้งเสียงหัวเราะความคับแค้นใจรวมถึงความประทับใจที่สำคัญครับหลายเคสกลายเป็นตำนานของถกไม่เถียงบางเคสก็กลายเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับพวกเราทุกๆคนครับและในเย็นย่ำค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้นะครับทางผมและทีมงานครับเราได้เตรียมที่สุดของถกไม่เถียงนะครับให้คุณผู้ชมนั้นได้ย้อนกลับไปสัมผัสความประทับใจกันอีกครั้งครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับเราไม่ได้แค่ถกแล้วจบไปช่วงที่2ของรายการนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จในช่วงถกไม่เทเป็นช่วงที่เราตามติดในทุกๆเคสกัดไม่ปล่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ถูกยึดไปก็ตามกลับมาได้เงินที่ถูกโกงไปก็ตามกลับมาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะยืนยันกับคุณผู้ชมว่ารายการถกไม่เถียงของเรานั้นเราไม่เทคุณครับเอาละครับตอนนี้คุณผู้ชมครับปรับอารมณ์ความรู้สึกกันหน่อยปรับให้พร้อมเพราะว่าเราจะพาทุกท่านย้อนกลับไป5 ปีเต็มๆกับ5 ตอนพิเศษสุดๆที่เราคัดสรรมาแบบว่าพลาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับไปรับชมครับมาเริ่มต้นกันที่เคสแรกนะครับเคสนี้เริ่มต้นด้วยความเห็นใจเริ่มต้นด้วยน้ำตานะครับเป็นเคสของเน็ตไอดอลอุ้มท้อง3 เดือนนะครับเธอออกมาร้องขอความช่วยเหลือหลังจากสามีซ้อมเช้าซ้อมเย็นจนน่วมใบหูฉีกนะครับทั้งที่เธอกำลังตั้งครรภ์สังคมก็รุมประณามฝ่ายชายทันทีว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับแต่พอเราเชิญฝ่ายชายมานั่งเคลียร์คดีกลับพลิกครับพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลยครับจากเรื่องของผัวรังแกเมียกลายเป็นมหากาพย์ลวงรักหลอกลงทุนครับที่มีเหยื่อโผล่มาแฉกลางรายการแบบรัวๆนะครับจนเวทีถกไม่เถียงเกือบจะกลายเป็นสนามมวยเลยครับเรื่องราวที่ว่าหนังคนละม้วนจะเป็นยังไงแล้วทำไมผู้ถูกกระทำนะครับถึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเสียเองไปชมภาพเหตุการณ์วันนั้นกันครับก่อนเขาทำร้ายยังไงครับเขาก็ต่อยบริเวณที่จมูกหนู2 ทีแล้วก็ที่ปาก1 ทีที่แก้มข้างเนี้ย2 ทีอันนี้2 ทีแล้วก็ต่อยที่ใบหูจนใบหูฉีกขาดโดนเย็บ3 เข็มแล้วตอนนี้นิติเวชยังตรวจไม่ละเอียดว่าตรงนี้มีกระดูกแตกบริเวณนี้ค่ะเราก็ยังไม่ได้ง้างจมูกหนูว่ามีรอยหักแตกไหมแล้วหนูขอโอกาสเขาว่าเฮ้ยอย่าทำร้ายลูกได้ไหมหนูบอกว่าถ้าทำหนูได้แต่ขออย่าโดนลูกได้ไหมแล้วเขาก็เตะบริเวณตรงนี้ค่ะจนหนูไปถึงโรงพยาบาลหนูเลยบอกคุณหมอว่าให้อัลตราซาวด์ก่อนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูกลัวเด็กเป็นอะไรแล้วเงินมันค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นเงินมรดกของพ่อผมมันไม่ใช่เงินผมอะมันเป็นเงินของพ่อผมที่เสียชีวิตคือถ้า10,000อะหรือว่า2-3 หมื่นหรือเนี่ยพอรับได้แต่มันหลักแสนนะมันไม่ไหวจริงแล้วก็บอกว่าจะคืนหลายรอบแล้วเนี่ยไม่มีให้เลยไม่มีเลยครับไอ้คุณเอรู้จักกับผู้หญิงที่นั่งตรงนี้คุณจีนามสมมติเนี่ยรู้จักกับเขาใช่ไหมฮะผ่านอะไรยังไงครับแอปหาคู่ครับรู้จักเขาตอนไหนยังไงครับรู้จักตอนที่คุณไดกินเนี่ยเขาติดคุกเนี่ยแล้วเขาเหมือนว่างเขาเลยเล่นแอปหาคู่พยายามแบบหาเพื่อนหรือหาแฟนใหม่อะไรประมาณนี้ครับพยายามหาแฟนใหม่เหรอฮะใช่ครับเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนเก่าแล้วเขาพยายามหาแฟนใหม่ประมาณนี้แหละแต่ตอนที่แบบรู้จักกันอะไรเนี่ยเขาเข้ามาแบบอย่างที่คุณไดกินเขาบอกว่าสร้างภาพว่าตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักกฎหมายบอกอยู่สังกัดสภาทนายความเล่นหุ้นเงินแก่เด็กไปต่างประเทศมา27 ประเทศอะไรประมาณนี้แหละมันสร้างภาพแบบให้ดูดีนะปรากฏว่าเขาส่งนี่มาให้เรานะฮะอันนี้คุณดูไปพร้อมกันแล้วมีเขียนชื่อคุณนะใช่หรือไม่อันนี้แล้วมีคุณเขียนว่าอาชีพเป็นนักกฎหมายตำแหน่งนักกฎหมายสังกัดสภาทนายความค่ะคุณอยู่สภาทนายความเหรอฮะจริงๆหนูไม่ได้อยู่สภาทนายความค่ะแล้วคุณไปเขียนสังกัดทนายความทำไมครับแต่หนูเคยเขาเรียกว่าอะไรคะเคยเข้าไปเหมือนกับว่าไป
เขาเรียกว่าประมาณว่าเคยไปเหมือนแบบอบรมเกี่ยวกับสภาทนายอะค่ะ นี่คือคุณพูดมานี่คือเป็นหลักฐานหมดเลยนะฮะถ้าสภาทนายความเขาตรวจสอบว่าคุณไม่เคยไปอบรมไม่เคยอะไรแล้วคุณไปเขียนชื่ออย่างนี้คุณอ้างเขาฟ้องคุณได้นะเอาให้ชัวร์นะคุณจี เอาเป็นว่าอันนี้คือเดี๋ยวให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายดีกว่า เพราะว่า ให้เขาดำเนินคดีตามกฎหมาย ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ หนังสือรับสภาพหนี้เขาบอกเพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าข้าพเจ้าตกลงยินยอมชดใช้ค่าเสียหายกรณี และยินยอมชดใช้เจ้าหนี้แหละฮะ ค่ะเจ้าหนี้ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ทุกอะไรคืนทรัพย์สินอะไรทุกประเภทเนี่ยในการครอบครองของผู้รับสภาพหนี้ในระยะเวลาตามกำหนด ค่ะ ก็คือกำหนดระยะเวลา 3-4 เดือนเป็นเงินจำนวน 70,000 บาท เคยเขียนในโปรไฟล์ไหมเขาพูดแบบภาษา หนูเคยแต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้เขียนแล้วค่ะเพราะว่าหนูรับงานเป็น ผมแคปแล้วครับ อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็อาร์ติสของหนูอะค่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วคุณเขียนว่าคุณพูดได้แบบภาษาทำไมฮะตอนแรก อ๋อจริง แคป ๆหนู แล้วนะ หนูพูดได้แบบภาษาคือหนูพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาจีนค่ะ แล้วภาษาอะไรได้บ้าง ภาษาอะไรภาษาอังกฤษภาษา อังกฤษ You speak English yes โอเค โอเคค่ะ So แล้วก็ how คือ old are เดี๋ยวเอาดิ How old are you I am fine How old are you I'm เดี๋ยวนะ17 years old You're 17 no อะไรนะ 27 You're 27 yes Where are you from I'm from Thailand Which part of Thailand Which part of Thailand พอค่ะหนูได้แค่นี้ อ๋อโอเคแล้วไม่ได้อะไรครับ เห็นมีไต้หวันด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่มีไต้หวันไม่เคยพูด เอา ไต้ แล้ว หวัน มี เลย ที่แคปมามันมีอะไรบ้างตอนนั้นพูดไปสิ ไม่เคยพูดภาษาไต้หวันไม่เคยพูดอะไรเลย เกาหลีไงพูดได้ไม่ใช่เหรอไหนบอกเกาหลีไงพูดไง ใจเย็นโอเค สุดท้ายทางทีมงาน ขอให้โกงอะไรมึงอะ ทั่ว โอ้ยไม่เอา ชัวร์ป้าแดงป้าแดงก่อนหยุดก่อน อย่าพูดเสียชีวิต ป้าพอก่อนพอ ไม่เอา เงินพ่อก็เงินพ่อไม่ใช่เงินมึงนี่เงินพ่อแล้วเงินพ่อ พอไม่เอา แล้วถ้ามึงทำแบบเนี้ยเงินพ่อ เอางี้คุณ เงินคนอื่นที่โกงมา คุณน่ะคุณมีปัญหากับเขาไม่ได้เกี่ยวกับแม่เขาอย่าไปพูดกับแม่ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับมัน แล้ว ระหว่าง มันดีตรงไหนวะ ลูกแม่กับเขา ระวังตัวดี เขาวางตัวดีอะไรอ่ะแล้วเงินพ่อก็ว่าที่โกงไปรู้สึกยังไงวะเขาเสียชีวิตเคยมาหาเขาไหมพ่อตายเคยมาหาเขาว่า แล้วแม่เราผิดอะไร แล้วพ่อตายเคยมาหาเขาว่าแต่เงินเขามึงเอามาโกงเขาไปอ่ะ เกี่ยวเลยนะอาร์ตก็ไม่ใช่ไม่เคยพูด เงินพ่อ พอแล้วอ่ะจบจากเรื่องของรักแรงแค้นนะครับคุณผู้ชมครับ มาสุดจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่ทำให้รายการถกไม่เถียงนะครับ เป็นที่พึ่งของคนโอนเงินผิดทั่วประเทศเลยนะครับ ผมถามงี้ครับ เวลาคุณผู้ชมเดือดร้อน คุณผู้ชมจะนึกถึงใครก่อน ผมเชื่อว่าระดับต้นๆนะในสมองในความคิดของเราก็คือตำรวจถูกต้องไหมครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าคนที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเรากลับกลายเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับเราเองล่ะครับ เคสนี้เริ่มต้นจากความซื่อสัตย์ของพลเมืองดีครับ มีเงินโอนผิดเข้ามาในบัญชีของเขา 37,000 บาท เขาไม่คิดจะเก็บไว้เองเลยนะครับ รีบไปที่สถานีตำรวจ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ แต่บทสรุปของเรื่องนี้กลับตาลปัดครับ เมื่อตำรวจนายหนึ่ง อาสาเป็นคนกลางบอกว่าฝากผมไว้ เดี๋ยวคืนให้ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากเทปนี้ออกอากาศไปนะครับอินบ็อกซ์ของถกไม่เถียงแทบแตกเลยนะครับ มีคนร้องเรียนเข้ามาเป็นพันเคสนะฮะว่าอยากจะให้เราช่วยเรื่องของการโอนเงินผิด จนทำให้รายการถกไม่เถียงเนี่ยกลายเป็นศูนย์ช่วยเหลือคนโอนเงินผิดแห่งประเทศไทยไปโดยปริยายเลยนะครับ แล้วส่วนเคสนี้นะครับมันจะจบลงอย่างไร เมื่อเราฝากปลาย่างไว้กับแมวไปชมพร้อมๆกันครับกว่า 37,000 บาท มันคืออะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อยวันที่ 14 ตุลาคม 14 ตุลาวันนั้นผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขายพี่ ครับทีนี้แล้วคือว่าผมโอนคือบอกเขาขอเลขคนที่ซื้อรถนะครับขอเลขพร้อมเพย์ ฮะ ผมบอกเบอร์เข้าไปปุ๊บแล้วเขากดผิดเบอร์หนึ่งพี่แล้วเขากดโอนเลยไม่ได้ดูชื่อ อยู่ด้วยกันใช่ไหมตอน อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเอาหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ผิดคือผิดเบอร์เดียวใช่ไหมที่ผิด เบอร์เดียวครับเลขเดียว เลขแรกคือ 095 116ครับ 116 ปุ๊บ อันนี้คือของใคร ของผมครับ อันสีเขียวข้างบนนะฮะ ใช่ครับ 095 116 คือเรา ของผมครับ ส่วน 095 114 คือ ของพี่คนนี้ครับ ใช่ค่ะ คือของคุณเบียร์ ใช่ค่ะ นะฮะผิดแค่หลักนี้ ใช่ครับ ข้างหลัง4ตัวนี้เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดครับ แต่ผิดแค่ตัวเดียว คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ควบวันเสาร์ ใช่ เขาบอกว่างั้นเอางี้น้องเอาเงินเนี่ยโอนมาให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปตรวจสอบว่าเงินมันผิดกฎหมายไหมแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยเขาไปเขาจะไปคืน ก็คือเข้าใจกติกาตรงกันว่า ใช่ เดี๋ยวจะโอนเงินให้กับตำรวจคนนี้ พันตำรวจตรีคนนี้ ครับผม เพื่อตรวจสอบ1 วัน แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ เขาจะมาให้ผม วันที่ ที่สุพรรณ 16
ตุลาเขาจะมาสุพรรณ ครับเขาเคยมา บ้าน ลูก เมียเขาอยู่ที่นั่น ใช่ครับ ก็จะเอามาคืนให้กับคุณตี ใช่ครับ เราก็ได้ยินเหมือนกันตรง ได้ยิ กัน น เหมือนกันครับ ใช่ครับ ใช่ครับตรงกัน คุณก็เลยตัดสินใจ ก็โอนให้เขาไป ตามสลิปที่ขึ้น แล้วก็ มา มี นะ ส ฮะ ลิปด้วยครับใช่ครับ มีสลิปที่ขึ้นมานะครับนี่คือโอนให้กับนายตำรวจท่านนี้ ใช่ครับ พอวันอาทิตย์เราเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เขาบอกผมว่าให้รอวันนั้นเขาบอกว่าให้รอยันบ่าย2บางพี่ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วเขาก็มาโทรหาเขาแหละเขาไม่มาเขาบอกว่าลูกเขาฉีดวัคซีน อันนี้คือ 16 ตุลาเดี๋ยวเราขึ้นแผนผัง คือวันอา 16 ทิต ตุ ย์ ลาบอกว่าฉีดวัคซีน ลูกเขาฉีดวัคซีน เลยไม่มา ใช่ คือไม่ได้ไปสุพรรณว่างั้น ไม่ได้ เถอะ ไปครับ แล้วคุณถามเรื่องเงินยังไงต่อแล้วพี่เงิน ก็เขาว่าเลื่อนเลยพี่ ฮะ เขาบอกได้ไงได้วันจันทร์เข้ามา เลื่อนเป็น 17 ใช่ พอ 17 ปุ๊บคุณโทรตาม โทรไปเขาบอกว่าเข้าประชุมแล้วเขาก็วางเขาบอกเข้าประชุมอยู่ ประชุมแล้ววางเลยเหรอฮะ เขาบอกเข้าประชุมอยู่ที่เขาโทรกลับ แล้ว เขา เขา ก็ โทร วาง กลับไหมฮะ ไม่ได้โทรครับ คุณโทรตามอีก โทรตามอีกพี่ นี่นะฮะ 17 ตุลาคุณผู้ชมดูนะฮะเนี่ยตามหน้าจอตรงนี้เลยฮะ 17 ตุลาอ้างว่าติดประชุม โทรไปก็ไม่รับอีกแล้ว ใช่ครับ คุณรออีก รออีกครับ แล้วคุณติดต่อเขาได้วันไหนฮะ อีกที 18 ใช่ครับพี่ แล้วว่าไงฮะ เขาบอกผมว่าเขาทำธุระอยู่เดี๋ยวเขาโทรกลับเองเขาบอกอย่างเงี้ย แล้วโทรไหมฮะ ไม่โทรครับ เราต้องโทรตามตลอด โทรตามตลอดครับ คุณโทรเยอะขนาดไหน โอ้โหเยอะมากพี่เยอะครับ โอ้โหเลยเหรอ เยอะเลยพี่เยอะมากเลยอะ ผมบอกให้เขาว่าโทรยันมันสายมันตัดไปเลย ไม่ต้องวาง ในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของเขาเนี่ยซึ่งดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของเจตนาหรือไม่เนี่ยเราก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคนนี้แล้วครับ แต่งตั้งคณะกรรมการโทษนะคณะกรรมการนี่คือคณะกรรมการจากตำรวจในสพเดียวกันไหมครับ ในโรงพักเดียวกันนะครับ โรงพักเดียวกันตรวจสอบกันเองอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านครับ ใช่ครับ แต่ว่าผู้บังคับบัญชาก็โทรมาเน้นย้ำครับ ได้ให้เขาเนี่ยเอาเงินจำนวนเนี้ยมามอบไว้กับผมแล้วตั้งแต่เมื่อวานซึ่งผมจะเป็นคนกลางในการคืนเงินให้นะครับความจริงนัดกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ อ๋อโอเคครับท่านมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะฮะคือการโอนแบงกิ้งโมบายแบงกิ้งตอนนี้มันสะดวกมากเลยนะครับโอนผ่านบัญชีกดเลขปั๊บปั๊บปั๊บพร้อมเพย์ปั๊บเข้ามาที่เขาเลยท่าน อย่ากดเลขผิดนะครับ แล้วอย่ากดเลขผิดด้วยนะ ใช่ครับ ต้องตัดอย่างนี้ก่อน เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครมียศตำแหน่งมากน้อยแค่ไหนนะครับถกไม่เถียงไม่ยอมปล่อยผ่านนะครับเพราะเราเชื่อว่าความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างเสมอภาคครับตอนนี้คุณผู้ชมฮะพักกันสักครู่แต่อย่าไปไหนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามให้ได้นะครับเพราะเราจะมาเจอกับอีกหนึ่งเคสที่บีบหัวใจของคนทำมาหากินที่สุดในรอบ 5 ปีสักครู่เดียวครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ทุกเช้าวันเสาร์การ์ตูนสนุกรออยู่ Mars Rider Sage และ Wonderful Pretty Kill ห้ามพลาด ตื่นมาเจอกัน 7 นาฬิกา วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับไปต่อกันอีกหนึ่งเคสนะฮะที่สะท้อนความเจ็บปวดของคนทำธุรกิจได้ดีที่สุดอีกหนึ่งเคสเลยนะครับเป็นเรื่องราวของหนี้สินและเครื่องมือทำมาหากินที่กลายเป็นทางตันจนเกือบหาทางลงไม่ได้เลยนะครับฝ่ายหนึ่งคือผู้เช่าหนุ่มไฟแรงครับที่หอบเงินเก็บก้อนสุดท้าย 500,000 บาทมาลงทุนทำร้านอาหารแต่ต้องสะดุดเพราะพิษเศรษฐกิจจนค้างค่าเช่านะครับส่วนอีกฝ่ายก็คือเจ้าของที่ดินล่ะครับที่เมื่อผู้เช่าไม่จ่ายก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยการยึดทรัพย์สินในร้านเอาไว้เป็นหลักประกันครับสถานการณ์วันนั้นตึงเครียดมากครับเพราะกลายเป็นปัญหาไก่กับไข่ครับฝ่ายผู้เช่าบอกว่าก็ถ้าไม่ได้เครื่องมือทำมาหากินก็ไปหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ส่วนฝ่ายเจ้าของที่ก็ยืนกรานว่าก็ถ้าไม่เอาเงินมาวางก็เอาของออกไปไม่ได้ครับเมื่อเหตุผลทางกฎหมายนะครับปะทะความจำเป็นในชีวิตจนการเจรจามาถึงทางตันครับผมก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะผ่าทางตันนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับครับเงินผมดินเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ผมจ่ายค่าเช่าผมก็คุยกับเขาก่อนว่าเนี่ยถ้าผมเช่าไปแล้วผมยังไม่ได้ขายใช่ไหมครับผมก็ขอเวลาเขาอยู่ประมาณ15 วันหรือ20 วันเนี้ยที่ผมขอเวลาปลูกสร้างขึ้นมาก่อนแล้วก่อนที่จะเข้าไปทำคุณสร้างอะไรบ้างครับก็จะมีเวทีครับมีเวทีแล้วก็จะมีห้องน้ำหญิงแล้วก็จะมีห้องน้ำชายมีซุ้มกาแฟครับผมแล้วก็จะมีซุ้มต่างๆทีนะแล้วก็เดินไฟภายในร้านเรามีรายละเอียดนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาได้ไหมครับว่าลงทุนไปนะฮะประมาณสัก 500,000 บาทเนี่ยครับรายละเอียดต่างจากตัวเล็กนิดนึงนะครับก็จะมีถมที่สร้างเวทีไฟเวทีอุปกรณ์เวทีซุ้มกาแฟซุ้มผ้าใบซุ้มที่นั่งโต๊ะไม้ม้านั่งเครื่องชงกาแฟเครื่องทำป๊อปคอร์นตู้เย็นรูปปั้นตกแต่งนะฮะเครื่องทำไดไอกล้องวงจรปิดนี่นะคุณผู้ชมครับเป็นสัญญาให้เช่าที่ดินนะฮะดูครับมีการแก้ไขตรงไหนยังไงครับนี่ฮะฉบับต้นฉบับคือ 2564 ซึ่งพี่แอนกับพี่หนุ่มก็ยืนยันว่าเซ็น 64ใช่ค่ะเซ็น 64แต่ไปมานี่คือนะครับคุณเติ้ลกับคุณหน่อยอ้างว่าเนี่ยไปดูสัญญาของตัวเองทำไมเป็นปี 63แล้วก็มีคล้ายๆใช้ liquid paper ที่แก้ครับเห็นไหมฮะด้านบนนะฮะเป็น63แล้วสิ้นสุดคือปี65แทนที่จะสิ้นสุดปีนี้ครับใช่หรือไม่ฮะใช่ครับนี่คุณกำลังบอกมีการแก้ไขอย่างนี้เหรอฮะครับผมฉบับสัญญาฉบับนี้อยู่ไหนฮะอยู่ที่ร้อยเวรครับเอาให้ตำรวจไปแล้วครับผมใช่แล้วโทษนะครับแล้วมันใครแก้ล่ะฮะแก้จากยังไงฮะทำไมถึงมีการแก้ล่ะแล้วคุณไม่รู้หรอครับสัญญาฉบับยังต้องเอาเงินไปคืนเขา15,000ครับ
ได้ครับ ก็ตาม ได้ไหม นะ มีได้ครับ เพราะว่ามีคนจะออกให้อยู่แล้ว โอเค เอาเงินไปคืนเขา โอเคนะ แน่นอน โอเคนะ เครื่องเสียงคือโอเคนะ อันนี้ยอมรับ ครับผม และเรื่องของคดีอาญาและสองฝ่ายนะ แล้ว ไป ก่อน แจ้ง ที่จะเอาของที่ผมออกไปอย่างน้อยๆต้องมาจ่ายผมอย่างต่ำๆที่พิจารณากัน ต้องให้ผมต่ำไม่ต่ำกว่า5,000 ก่อนครั้งแรก ไม่งั้นผมไม่ให้เอาของออกแน่นอน เพราะเงินมันเป็นก้อนใหญ่แล้วไง อย่างน้อยสัก5,000 ก่อน นี่เหมือนจะมาถึงปุ๊บก็ขนกลับอย่างเดียว ไม่ได้เสียอะไรเลย แล้ว มัน ก็ ไม่ นัด ใช่ กัน คุณ ว่า น่ะ จะ ไม่ให้ ให้ ฉันเข้าร้าน แล้วฉันไม่ได้ประกอบอาชีพ แล้วฉันมี ผมไม่มี เงิน อาชีพ ไม่มีอาชีพ ผมไม่มีเงินไม่มี แล้วเขาไม่มีรายได้ เข้าใจค่ะ อย่างรับสภาพหนี้แต่เราขอ เอาอย่างนี้ ก่อน5,000 แต่ให้ ใช่ไหม เขานัดไงว่า 5,000 ใช่ไหม ใช่ ผมจบให้ ผมจ่ายให้ 5,000 โอเค จบนะ ผมจ่ายให้ 5,000 ให้ชีวิตเขาอะ ผมให้ สงสาร ชีวิต เขาอะ ผมให้ชีวิตคนจบ แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเรื่องของว่าจะเอาอะไรออกมา มันจะได้จบ หมฮ สงสารเขาอะ ดีไหมครับ โอเคไหมโอเคนะ ไม่เป็นไร ผมถือว่าผมให้หลานแล้วกัน น้อง2 คนอยู่ไหนอะข้างนอกใช่ไหมไม่เป็นไร ผมถือว่าเลี้ยงขนมน้องแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้สงสารเขาอะ โอ เห็น เค ไหม นะ จบนะ ผมบอกนะทุกอย่างที่พี่พูดนี่เนี่ยคือ บันทึก เขาดู ไว้หมด อยู่ เลย นะครับบันทึกอยู่หมดนะครับนะพี่ผมบอกแล้วนะ ผมเตือนแล้วนะ ผมบอกแล้วนะพี่ เดี๋ยวมันยุ่งมัน พี่ ไม่ ใจ จบ บุญนิดนึงนะพี่ใจบุญนิดนึงพี่จะได้ใจอีกเยอะนะพี่แค่นี้พี่ยังจะไอ้นั่นกับเขาอีกพี่นะ เอาเป็นว่าจบเดี๋ยวผมให้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเลี้ยงหลาน และในเวลาเดียวกันก็คือเขาเอาของออกมาแล้วทำรับสภาพหนี้โอเค มันจะได้ หม จบไป เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้มีความตั้งใจอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนทัวร์ไม่ต้องไปลงทั้ง2 ฝั่งหรอกครับ ถ้าจะลงก็ลงที่ผมนะฮะลงมาเลยฮะไม่เป็นไรครับนะฮะผมจะได้แข็งแกร่งขึ้นและเป็นบทเรียนในการที่จะหาทางออกในการเจรจาในอนาคตนะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีรถหรือมียานพาหนะคู่ใจนะครับเวลาเราเอามันเข้าอู่นะฮะแน่นอนเราก็คาดหวังว่าพอมันออกมามันจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมครับแต่สำหรับเคสนี้มันกลับตาลปัดโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเมื่อเจ้าของรถเอารถไปแต่งหล่อครับที่อู่แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเพียงแค่หวังจะเพิ่มสมรรถนะแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือรถทั้งคันกลายเป็นเศษเหล็กครับเครื่องยนต์หายอะไหล่ถูกถอดขายจนแทบไม่เหลือสภาพเดิมเลยนะฮะแถมทางอู่ยังใช้ลูกไม้แพรวๆครับอ้างว่าเป็นพวกกันดองงานครับดึงเชงจนสุดท้ายเหลือแค่ซากครับเรื่องนี้กลายเป็นมหากาพย์นะครับที่เราจะต้องถกกันถึง2 ตอนเลยนะฮะทำเอาผมและทีมงานถกนี่นะครับจะต้องกุมขมับกันเลยนะฮะแต่สุดท้ายมันเจ็บแสบแค่ไหนร้อนแค่ไหนและเรากระชากหน้ากากคนโกงได้อย่างไรไปชมพร้อมกันครับผมจะให้ทางเจ้าของอู่ได้มีโอกาสอธิบายนะฮะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาฝั่งของผู้เสียหายก่อนซึ่งแต่ละท่านเนี่ยเคสจะแตกต่างกันแล้วรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะรถของตัวเองว่าเอาเข้าไปในอู่ตอนไหนยังไงเข้าไปในสภาพไหนไปทำอะไรแล้วสภาพที่เป็นอยู่ณตอนนี้เป็นยังไงติดต่อไปทางอู่ค่ะขอเป็นเทิร์นหน้ารถเอาไปเทิร์นหน้าเป็นตัวสูง 2020 คือเปลี่ยนแค่ข้างหน้าแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่แค่นั้นเองตกลงกันไว้ว่า3 วันเสร็จจน3 วันตามแล้วอ่ะก็คือมันไม่เสร็จหนูก็ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรก็เรื่อยไปจนเนี่ยตอนเนี้ยหนูเพิ่งไปเอารถออกมาก็ในสภาพแบบที่ทุกคนเห็นที่แชร์กันไปเลยอะค่ะค่ะของฟิล์มนะคะก็คือเอารถเข้าซ่อมอู่ค่ะโดยมีใบเคลมนะคะที่คุณซ่อมอะไรเคลมอะไรอ่ะเคลมกระจกค่ะแล้วก็มีไปเคลมสเกิร์ตข้างหน้ากับกันชนแค่นั้นค่ะตอนนี้เป็นสภาพนี้เหรอฮะใช่ค่ะคือไปเอารถออกเมื่อวานสภาพนี้เลยนี่คือหน้าตาใช่ค่ะที่เอาออกมาเมื่อวานหนูไม่เคยทักไปหาใครแบบมาพูดเสียหายกับพี่เลยนะหนูจะบอกว่าใช่แต่ก่อนนะเขาทำดีพี่แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาติดอะไรเนี่ยทุกคนที่คุยกับหนูตอนเนี้ยหนูไม่ได้ไปบอกเขาเลยว่าพี่ไปเอารถออกมาเลยมันทำไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ทุกคนเจอเหมือนกันหมดทุกคนโดนเหมือนกันหมดเขาถึงไปเอารถออกพี่รูปเนี้ยที่รถผมมือหนึ่งผมออกมาป้ายแดงแต่ว่ามีการตัดสายไฟผมไม่เข้าใจว่ารถผมชนหน้าชนหลังแต่ตัดทำไมข้างในเพื่ออะไรครับชนหน้าชนหลังคือซ่อมสีข้างนอกถูกต้องไหมฮะใช่ครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับระบบไฟข้างในเลยไม่เกี่ยวครับแต่ตอนคุณไปเอารถมาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยโผล่ออกมาผมก็ยังงงอยู่ผมก็ยังกลัวทุกวันนี้ผมก็กลัวว่ารถผมไฟไหม้อยู่ครับฝั่งนี้ถ้าเขารับผิดชอบใช่ถ้ารับผิดชอบนะผมขอไม่จอดอู่เขาแล้วครับผมขอไม่จอดไม่เอาแล้วผมไม่เอาอู่เขาแล้วโอเคอย่างนี้เดี๋ยวก่อนใช่ค่ะเข้าใจความรู้สึกไม่เอาเขาอู่แล้วคุณจะเอาอะไรผมจะไปอู่อื่นแล้วให้เขาเคลียร์ค่าใช้จ่ายของผมใช่ที่ใช่ไหมโอเคของคุณนะครับผมเหมือนกันหนูก็แค่เอาอะไรที่ต้องใส่ให้หนูมาให้หนูแค่นั้นแหละค่ะถ้าเขาอะไรใส่ให้หนูจบเคลียร์ทีละเคสนะเคลียร์ทีละเคสของผมก็คือซ่อมให้มันครบตามที่ผมขอไว้ครับขอให้รถซ่อมที่อู่เขาใช่ไหมใช่ครับขอไปทำอู่อื่นแต่ว่าค่าเสียหายเขาต้องเป็นคนจ่ายค่าเสียหายที่ว่าต้องแก้รถผมมาให้เขาจัดการในฐานะที่เป็นเจ้าของอู่ที่คุณบอกว่าคุณทำมาเป็นร้อยคันแล้วเนี่ยดูแล
กลุ่มนี้อย่างไร ครับอย่างของลูกค้าที่มีปัญหาผมรับผิดชอบหมดนะครับก็คือทีละเคสเลยครับก็สมมติอย่างของคันนี้จะเอาอะไรก็คุยกันที่โรงพักนัดเจอสัญญาเพราะว่ามันมีใบลงบันทึกประจำวันไว้เราก็ต้องถอนแจ้งความก็คือเอาชุดอะไรไปคืนเขาวันนั้นแล้วก็คือถอนแจ้งความอย่างของเคสนี้อย่างของเคสนี้เขาบอกว่าอยากทำที่อื่นได้ครับก็คุณทำที่อื่นเดี๋ยวผมจะเอาอะไรไปให้แล้วก็ชุดไปให้แล้วก็ค่าซ่อมค่าสมมติถ้ามีเก็บงานทางผมยินดีจ่ายให้แต่คือทีละเคสนะครับทีละเคสครับ เวลาคุณเอาทำไมคุณเอาไปหมดเลยอ่ะทีนี้ ใช่เวลาทำไมชดใช้ค่าเสียหายทำไมต้องทยอยอะคะ คุณจะใช่แค่ 4 เคสนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ครับทุกเคสแต่เราต้องไปตกลงที่โรงพักกันครับเคลียร์ทีละเคสใช่เราต้องไปเคลียร์กันที่นู่นครับโอเคเราคุยกันแค่ตรงนี้ครับ แล้วสภาพความเสียหายที่จอดไว้ล่ะคะ8 เดือน อันเนี้ยผมถึงบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์ทีละเคสเอาไว้คุณยินดีเคลียร์ทีละเคสใช่ไหม ใช่ครับเคลียร์ทีละเคส พูดตรงนี้แล้วนะฮะ ใช่ครับผม ยินดีเคลียร์ไม่ใช่แค่เฉพาะ4 เคสนี้นะฮะเคสอื่นที่มีปัญหาเคลียร์ทีละเคส ใช่ครับ แล้วต้องกลับมาให้เขาได้ดีนะหมายถึงว่าเขาพอใจด้วยนะครับ ผม เราจะได้เคลียร์กันตรงนี้นะครับ ผม เพราะถ้าคุณไม่เคลียร์ตรงนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวจะให้อาจารย์สงกรานต์เป็นคนพูดเอาพูดรวมๆสั้นๆสรุปนะฮะอาจารย์สงกรานต์ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยให้ข้อคิดทางกฎหมายหน่อย ว่าถ้ามันจบลงด้วยการเคลียร์ทีละเคสได้อันนั้นมันเรื่องดีแน่นอน แต่ถ้าไม่จบคุณต้องเตรียมตัวนะ ใช่ครับ อาจารย์สงกรานต์ จะชดใช้เขายังไง มันมีสภาพบังคับตามกฎหมายเลยอะ ไกลเกลี่ยที่ศาล ดีที่สุดไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว กระบวนการขอไกลเกลี่ยเป็นนโยบายของท่านประธานศาลฎีกา ไม่ต้องเสียเงินสีทองไปเลยนะ โอเคไหม ไปศาลแขวงชม โอเค บุ ไหม รีเลย มันจะได้มีผลสภาพบังคับ ไม่พูดปากเปล่าตรงนี้ ถูก พูดออกรายการแน่นอนแหละพูดผมรับผิดชอบพอออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานน้องๆผมปวดหัวเลยนะฮะเพราะเขาตามเคสทุกเคสนะฮะเขาต้องตามพอตามมาเสร็จปุ๊บทำไมไม่ดำเนินการผมก็ต้องมาโทรหาทนายโทรหาอะไรเพื่อที่จะขอคำปรึกษาแล้วก็กลายเป็นเรื่องฟ้องร้องคุณตั้งก็ไม่ต้องทำมาหาทุกคนก็ไม่ต้องทำมาหากินยอมคุยกันไกลเกลี่ยกันนะครับทางออกที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้แล้วคุณยิงดีนะยินดีครับไม่งั้นจะอยู่วงการนี้ยาก เคลียร์เข้าไปอันตรายเดี๋ยวโดนแจ้งความทำให้เสียทรัพย์ไอเลย นะแล้วดูจบแล้วนะครับมีแค่คำพูดเดียวเท่านั้นฮะเจ็บใจแทนเจ้าของรถจริงๆเลยนะครับไอ้คำว่าไว้ใจตรงนี้นะครับถ้าใช้กับผิดคนมีแต่พังกับพังครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณผู้ชมครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับห้ามลุกไปไหนกับมหากาพย์ความแค้น3 ภาคเลยนะครับที่เริ่มต้นจากคำว่าชู้จนมาสู่การบุกจับกลางสตูที่บีบหัวใจคนดูทั้งประเทศเลยนะครับจะเป็นอย่างไรพักสักครู่ครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ทุกเช้าวันเสาร์การ์ตูนสนุกรออยู่ Mars Rider Sage และ Wonderful Pretty Kill ห้ามพลาด ตื่นมาเจอกัน 7 นาฬิกาตรง ทางช่อง 7 HD ที่นี่ที่เดียว เพราะว่าทุเรียนที่เนี่ยมีมาต้นแรกเลยอ่ะอายุก็ประมาณเป็น100 ปีแล้วค่ะคือมันมีมานานมากแล้วทุเรียนที่เนี่ยเนื้อจะเหนียวแห้งหวานมันนะคะแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนะคะจึงได้รับเป็นทุเรียน GI คือผลผลิตที่นี่ไม่เหมือนจากที่อื่นเขาทำงานวิจัยมาแล้วว่ามันมีไอโอดีแล้วก็วิตามิน E สูงกว่าที่อื่นนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะให้มาสั่งซื้อกับ Thailand Postmart นะคะตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือค่ะการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ผมเชื่อว่าเร็วกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเยอะไม่เคลียร์อยู่ดีครับไม่ปกติแน่พบกับผมทินโชค กมลกิจในรายการถกไม่เถียงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:20 น.เป็นต้นไปเงินทองของจริงสัปดาห์นี้พบกับเจาะลึกเทรนด์ธุรกิจน่าจับตามอง 2569 เดือนเดียวเท่านั้นคนละครึ่งเฟส 2 รายการเงินทองของจริงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 สวัสดีครับผมชัยพัฒน์สีทองนะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 8 เราได้ช่วยชุมชนในการนำสินค้า
นับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวห่านคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับถกไม่เถียงครับทำมาหลายตอนมากๆแต่ผมเชื่อว่ามีตอนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะจำคุณลุงคนนี้ได้ก็คือลุงสุนะครับเป็นผู้ที่ถูกพาดพิงจากอดีตภรรยาว่ามีชู้จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับผมขอท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณกลอยได้มาเล่าเรื่องราวในรายการว่าถูกป้าคนหนึ่งนะครับเป็นคู่กรณีแหละครับกล่าวหาและฟ้องร้องว่าเป็นชู้กับสามีของเธอทั้งที่เธอยืนยันมาโดยตลอดว่าความสัมพันธ์ของเธอและสามีของป้านั้นเป็นเพียงเรื่องของการร่วมลงทุนทำธุรกิจเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นมหากาพย์ที่คนไทยต้องติดตามก็คือภาค 2ครับเมื่อลุงสุชายผู้ถูกพาดพิงนะครับและเป็นสามีของคู่กรณีได้ตัดสินใจเดินทางมาเปิดใจกับรายการของเราเป็นครั้งแรกครับการปรากฏตัวของลุงสุพร้อมด้วยหลักฐานและมุมมองอีกด้านหนึ่งในวันนั้นนะครับก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นยิ่งพีคขึ้นไปอีกนะครับวินาทีที่คนดูนะฮะรวมถึงตัวผมเองเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องราวนั้นมันกระจ่างไปแล้วนะครับแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ช็อกจริงๆฮะก็คือตำรวจบุกมารวบตัวลุงสุกลางสตูหลังจบรายการเลยนะครับเรียกได้ว่าบีบหัวใจคนดูทั้งประเทศเลยครับก่อนที่จะเปิดร้าน กลับมากันต่อนะครับถกไปเถียงในช่วงของออนไลน์นะครับสำหรับผู้ชมที่ชมเขาก็แบบมาโวยวายทั้งที่เรื่องอะไรครับอันนี้เราไม่ต้องพูดชื่อจริงอะไรนะฮะโวยวายเรื่องอะไรหนูก็ไม่ทราบว่าโวยวายเรื่องอะไรแต่เพียงแค่ว่าเหมือนกับมาตามหาหรืออะไรหนูไม่รู้จนมีคนถ่ายภาพไว้ได้หนูก็ตกใจก็โทรไปหาคุณป้าที่เป็นหุ้นหนูว่ารู้จักคนนี้ไหมเสร็จแล้วคุณป้าเขาบอกอ๋อได้เขาก็โทรกลับไปจนสักประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไปลูกชายกับลูกสาวของคุณย่าเนี่ยมาที่ร้านมาขอโทษหนูที่แม่เขามาโวยวายเขาขอโทษผ่านไปไม่ถึง1 เดือนหมายสารไปที่บ้านหนูบอกว่าหนูเป็นชู้ค่ะหมายสารไปถึงบ้านเลยเหรอใช่ค่ะเนี่ยค่ะฟ้องชู้อย่างนี้เหรอใช่ค่ะนี่เขาให้เหตุผลว่าฟ้องหย่าโดยที่หนูเป็นชู้ฟ้องหย่าคุณปู่50 ล้านเรียก50 ล้านเรียกหนู2.5 ล้านก็คือเรียกชู้2.5 ล้านเรียกจากสามีเขา50 ล้านค่ะโอเคตกใจเลยฮะตกใจค่ะแล้วคุณได้คุยไหมคุณคุยปู่ให้ตกลงมันยังไงคุณปู่หนูก็งงก็ไปศาลแล้วคุณได้คุยกับคุณป้าหรือได้คุยกับลูกเขาไหมเขาได้แลกเบอร์อะไรกันไหมที่ไม่เคยรู้จักอะไรกับเขาเลยหนูก็ไปศาลตามที่ศาลเรียกไปถึงศาลหนูก็อธิบายว่าหนูมีสามีนะคะหนูมีอย่างนี้นะคะหนูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาบอกนะอันนี้เขาบอกนะว่าถูกลุงเนี่ยด่าไล่ออกไปทำร้ายร่างกายไล่ออกไปเพื่อที่จะเปิดทางให้คุณกอยเข้ามาอยู่จริงเท็จคืออะไรฮะจริงเท็จเนี่ยผมหย่าเขาแล้วที่บ้านปี50แล้วครับผมรู้จักคุณกอยปี60 10 ปีนะครับแต่คุณสิทธิศักดิ์ที่เป็นทนายเขาอ่านพรหมยันตีเยอะเขาได้จับเรื่องคุณกอยเนี่ยมาว่าเป็นชู้เพื่อจะฟ้องเอาสมบัติผมไปเข้าใจไหมครับซึ่งสมบัติผมเนี่ยผมหย่าที่อเมริกาผมยกให้ทั้งหมดแล้ว40 กว่าล้านพอเข้ามาเมืองไทยเขาก็มายึดผมอีกยึดแม้กระทั่งเครดิตการ์ดผมไม่ให้ผมมีข้าวทานเลยครับข้าวผมยังไม่มีทานเลยครับท่านครับไม่ใช่มันเกินไปครับท่านไม่ใช่ผมเลี้ยงเขามาตลอดหาเงินใช้ลูกจบปริญญาโทลุงสุนะครับที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับตอนแรกคุณลุงใส่หมวกใส่แว่นใส่แมสนะครับแต่สุดท้ายคุณลุงบอกเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วเปิดหน้าเลยฮะมันคือเรื่องจริงทำไมคุณลุงถึงตัดสินใจมาออกรายการวันนี้ครับพอดีภรรยาของคนขนไม้ชื่อสนิทเขาโทรมาบอกว่าคุณลุงรู้ไหมว่าคุณกอยออกโทรทัศน์เพราะผมไม่มีทีวีผมไม่มีอะไรแล้วผมก็ไม่ได้ดูเขาบอกเนี่ยเขาเรียกลุงด้วยนะให้ออกทีวีด้วยไปพูดความจริงบอกได้เลยผมยินดีเลยผมก็เลยโทรมาติดต่อทนายก็รู้ว่าผมอยากออกครับอยากออกมานานแล้วด้วยทำเกินไปแล้วครับทำผมไม่ไหวจะทำคนอื่นเลยครับจะทำคนอื่นเขาด้วยครับบาปกรรมแล้วครับท่านป้าสวยเนี่ยตอนนี้ไม่รับสายเลยเหรอครับอ้าวแต่เมื่อวานนี้บอกว่าเขาพร้อมเต็มที่ที่จะเขาตามหาตัวอยู่แล้วเนี่ยฮะตัวมานั่งอยู่ในรายการแล้วนะครับเขาจะได้ค้านกันไงครับว่าสิ่งที่มาพูดมันจริงเท็จแค่ไหนถูกไหมคุณกล้าพร้อ
ร้อมถ้าสมมติเขาสายมาคุณกล้าพร้อมที่จะสู้ไหมล่ะฮะ อยากให้มานั่งตรงนี้ด้วยครับรักษาบานเลยว่าจริงไม่จริง ให้มานั่งตรงนี้เลยได้ครับเพื่ออะไรก็ได้ครับอ้าวคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าทีมงานเราไม่พยายามนะครับอันนี้คือเราติดต่อมาแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเป็นระยะเวลานานด้วยนะฮะกว่าจะมาวันนี้มาตรงนี้นะครับสุดท้ายตอนนี้ติดต่อไม่ได้ก็ฝากไปแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าดูรายการอยู่หรือเปล่านะถ้าดูนะครับอย่างที่ผมเรียนนำเปิดพื้นที่ให้อธิบายแล้วตอนนี้คุณสุวิทย์ที่ป้าสวยกำลังตามหาอยู่ถูกต้องไหมฮะใช่ไหมคุณนิรันดร์เมื่อวานนี้ก็พูดเนี่ยอยากจะหาตัวมาถึงขนาดได้ไปบอกให้ตำรวจไปถึงบ้านเขาเพื่อที่จะไปดูว่าคุณสุวิทย์อยู่บ้านเขาหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณสุวิทย์นั่งอยู่แล้วเป็นโอกาสที่ดีครับคุณผู้ชมครับวันที่31ธันวาคมนะครับนอกจากจะเป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับสำหรับผมและทีมงานถกไม่เถียงมีความหมายมากกว่านั้นครับตลอดระยะเวลาเกือบ5ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงเปรียบเสมือนบ้านอันอบอุ่นของเราครับให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้เติบโตไปด้วยกันและที่สำคัญให้เราได้ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมครับยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับที่เป็นช่วงของถกไม่เทบทสรุปต่างๆความสำเร็จต่างๆที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปตามต่อในช่วงออนไลน์เพราะฉะนั้นไปตอนนี้เลยนะครับ YouTube คือ Tero Digital Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการมาโดยตลอดขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโต๊ะถกไม่เถียงแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับขณะนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Green Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมทางด้านของโทรทัศน์ไปเมื่อสักครู่นี้ช่วงท้ายๆก็อาจจะมีคำถามนะฮะหรือว่าอาจจะคุณทินกำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่านะฮะไม่ว่าอะไรกันแล้วแต่เรื่องของอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันได้เลยนะครับก็คือไม่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการเป็นอย่างไรไปอยู่แพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่เรายึดมั่นก็คือ DNA ของพวกเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยนะครับและเพื่อให้เป็นการตอกย้ำนะฮะว่าเราเป็นที่พึ่งจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเราจะนำเสนอในช่วงของออนไลน์นี่นะครับกับเคสต่างๆที่เรารับจบนะครับคือเรากัดไม่ปล่อยติดตามจนเคสจบมีหลายๆคดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเราใช้ช่วงนี้ที่เรียกว่าช่วงถกไม่เทครับถกไม่เทของเรานะฮะคุณผู้ชมที่ผ่านมาตลอด5ปีคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าเราก็ทำเคสต่างๆแล้วก็มีการรายงานเมื่อมีความคืบหน้าของคดีต่างๆนะครับซึ่งมีเป็นร้อยๆถ้าจะเอามาเป็นร้อยๆเพื่อที่จะออกอากาศในช่วงนี้ก็อาจจะเวลาอาจจะไม่พอนะครับเราเลยคัดเลือกมา5เคสนะครับเราก็ทำเคสต่างๆแล้วไม่เทให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วได้ติดตามกันไปนะครับเคสแรกครับเป็นเคสอู่ซ่อมรถถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการของเราเป็นแฟนรายการของเราก็รู้ดีนะครับว่าตลอด5ปีที่ผ่านมาเรื่องของอู่ซ่อมรถนั้นเราจับเรากัดและไม่ปล่อยเลยนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของอู่ซ่อมรถนะฮะจัดหนักจัดเต็มกันจริงๆเลยนะครับเป็นกรณีของคุณเปเปอร์ครับซึ่งผมบอกได้เลยนะฮะใครที่รักรถนะก็พอได้ยินเรื่องราวของคุณเปเปอร์แล้วนี่ก็คือเจ็บไปพร้อมๆกับคุณเปเปอร์เลยนะครับคืออย่างนี้เรื่องราวของคุณเปเปอร์นะครับหนุ่มหล่อที่ทุ่มเงินเกือบล้านหวังจะแต่งรถ BMW คันโปรดให้หล่อสมใจนะครับแต่กลับกลายเป็นฝันร้ายครับเพราะอู่ดังเนี่ยรับเงินไปแล้วดองงานข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับพอไปตามอู่ก็ปิดหนีหายรถก็หายไปตามสายลมเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมคุณเปเปอร์ต้องทนทุกข์ทรมานใจจนป่วยซึมเศร้าเลยนะฮะ
ออกตามหารถอยู่นานถึง 4 ปี จนไปเจอรถถูกซ่อนอยู่ในบ้านของพ่อของเจ้าของอู่ครับแต่พอเจอรถแล้วนี่สิครับพ่อของเจ้าของอู่ไม่ยอมคืนรถให้ครับร้อนมาถึงถกไม่เถียงครับต้องเข้ามาช่วยเคลียร์เลยนะครับซึ่งเคสนี้เรากัดไม่ปล่อยนะครับสุดท้ายสุดแล้วได้คืนหรือเปล่าไปฟังไปดูความเจ็บปวดย้อนกลับไปเมื่อวันนั้นกันครับคือซื้อแบบคล้ายๆเหมือนซากมาเลยเพื่อมาปั้นคันนี้อันนี้แหละมันเป็นโปรเจกต์ถูกป่ะ มันเป็นอะไรที่มันสนุกนะมันจะคุณผู้ชมถ้าเล่นรถนะก็จะรู้นะมันมีความสนุกนะใช่ไหมแต่ว่ามันเหมือนเป็นวัยเด็กนะเราคันนี้แหละคุณผู้ชมคันนี้เลยป่ะคันนี้เลยครับก็ซื้อซากมา180,000ใช่แล้วค่อยๆบิ้วใช่ไหมค่อยๆสร้างบิ้วนี่ซื้อมาตั้งแต่ปีไหนถ้า4 ปีที่แล้วนั่นคือปีอะไร63 63อ่ะ63โอเคซื้อมาแล้วไงพอ180,000ปุ๊บผมสไลด์มาที่นี่เลยครับมาที่อู่ใช่เรายังไม่ต้องพูดชื่ออู่นะยังไม่ต้องพูดชื่ออู่นะใจเย็นนะโอเคไปที่อู่แห่งนี้แล้วไงต่อก็ได้ทำสัญญากันเพื่อจะทำให้เป็น M3 ใช่ครับแสดงว่าอู่นี้อู่ดังมะเอางี้ดีกว่าในวงการรู้จักมะรู้จักดังเลยใช่ไหมดังครับดาราไปทำเยอะครับคุยกันยังไงฮะเงื่อนไขในการเจรจา1 ปีรับรถครับก็คือสตาร์ทได้ทุกอย่างแต่ไปมาผ่านมาเรื่อยๆเขาก็จะบอกว่าช่างติดโควิดลูกน้องลาออกผมก็เป็นคนใจเย็นผมก็ให้โอกาสเขาตลอดจนมากระทั่ง4 เดือนที่แล้วผมติดต่อเขาไม่ได้แล้วผมเป็นคนที่อยู่ชลบุรีครับอู่อยู่กรุงเทพผมก็มีโอกาสมาดูรถได้ค่อนข้างน้อยผมเข้าใจเลยผมก็ส่งคนมาดูทีนี้รถมันไม่อยู่ ผมก็เลยมาดูด้วยตัวเองเมื่อ4 เดือนก่อนนะครับแต่ผมมาดูตลอดนะคือเป็นระยะใช่ไหมมีโอกาสเข้ามาก็มาดูแล้วเห็นไหมเห็นรถเราไหมแต่ละครั้งที่มาเห็นครับแต่ว่าพอกลับสีทำบอดี้แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการแต่ว่าจะถ่ายเป็นว่าแบบเอาเครื่องหย่อนลงไปนะแต่ความจริงสายไฟไม่ได้ไวริ่งเลยเพื่อมาเบิกเงินผมสุดท้าย4 เดือนที่แล้วคุณไปดูย้ายก็คือมีรถอยู่ในนั้น30 คันแต่ว่าเอาแค่รถผมคันเดียวก็คือไม่อยู่แหละทุกคันในนั้นคือไม่อยู่คือคุณมั่นใจดูเขาแล้วไม่อยู่แน่นอนไม่อยู่ครับถามคนรอบข้างพยานรอบข้างเพราะว่ามีร้านอยู่ตรงข้างหน้าอยู่ร้านหนึ่งเขาก็บอกว่าย้ายไปแล้วใช้เวลาย้าย7 วันในการย้ายรถทั้งหมด30 คัน30 คันหายหมดเลย30 คันหายหมดเลยเหรอใช่ครับแต่อู่นี้มันส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาเรื่องกันเพราะว่าเหมือนเป็นเศษเงินของเขาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับแต่สำหรับผมมันแบบเรื่องใหญ่มากเงินนี่คือเงินเก็บคุณใช่ครับผมเก็บทั้งชีวิตที่ผมสะสมมาตั้งแต่เด็กผมทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับใช่เพราะฉะนั้นคืออันนี้คือดวงใจเลยแหละว่างั้นเถอะถูกต้องไหมอยากมาอวดแม่ก็แบบถ้าอวดแม่ได้นี่ก็อยากให้แม่ภูมิใจด้วยนะเพราะมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองถูกต้องไหมสอบถามข้อมูลมาว่าได้ข้อมูลยังไงบ้างพี่ก็เช่นในเรื่องของเขาย้ายยังไงเพราะรถส่งมากเนี่ยมันสตาร์ทไม่ติดเป็นอะไรแต่เป็นอะไรที่แพงมูลค่าหลายล้านรวม30 คันก็ไม่รู้กี่ล้านนะ10 ล้านบวกน่าจะ10 ล้านบวกลบขึ้นมาต้องแน่นอนและส่วนมากเนี่ยก็จะขับไม่ได้ยังขับไม่ได้เห็นไหมฮะขับได้บ้างไม่ได้บ้างเขาย้ายยังไงรถสไลด์30 คันค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆสไลด์ไปใช้เวลา1 อาทิตย์7 วันไปที่ไหนไม่มีใครรู้ใช่ไหมก็ทีมงานพยายามไปเค้นไปพูดไม่ใช่ข่มขู่นะที่ทำความเข้าใจว่าเนี่ยเหมือนว่าที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกระบวนการในการที่ช่วยทางนี้เขายักยอกทรัพย์นะอะไรก็คือพูดคุยจนเขาก็กลัวว่าจะมีความผิดก็เลยค่อยๆบอกมาว่าสไลด์ไปที่ไหนบ้างเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าสไลด์ไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในคลอง6 ลำลูกกาซึ่งในโครงการนี้ชื่อเหมือนกันแต่มีหลายเฟสมีอยู่ทั้งหมด19 เฟสโอ้เราต้องไปหาทีละเฟสเลยใช่ครับคือไฮไลท์คือที่ผมบอกก็คือรถสไลด์ทำไมตรงนั้นเป็นไฮไลท์เพราะว่า
เราตั้งเป้าว่าสไลด์เนี่ยมันต้องสไลด์ไปจนถึงบ้านแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเค้นเขาว่าหน้าบ้านเป็นยังไงไม่ใช่ผมเค้นนะทีมงานเค้นนะฮะหน้าบ้านเป็นยังไงขอโทษถามเขาถามอย่างมีมารยาทนะว่าครับถามว่าหน้าบ้านดังกล่าวเป็นยังไงอะไรจุดสังเกตเป็นยังไงเขาก็เล่ามาว่าหมู่บ้านเนี้ยหน้าบ้านก็จะมีรถสไลด์จอดเยอะแปลกเหมือนกันนะมีรถสไลด์จอดเยอะเหมือนกันหน้าหมู่บ้านนี้แต่เดี๋ยวเราต้องไปติดตามว่ามันมีเพราะอะไรนะฮะแล้วก็รูปหน้าบ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยและทีมงานก็ไปกับน้องเปเปอร์พาวนกี่เฟสนะ19 เฟส19 เฟสกว่าจะเจอวนครบทุกเฟสมากเนอะใช่จนกระทั่งขับผ่านไปถึงหมู่บ้านที่บอกหมู่บ้านนี้มันแปลกตรงที่รถสไลด์เยอะเข้าไปดูหน่อยเห็นส่วนรวมรถสไลด์จอดอยู่หน้าหมู่บ้านประมาณ3 คันก็เลยเข้าไปวนทุกซอยจนกระทั่งเจอบ้านหลังนี้มีรถของน้องจอดอยู่เจอเห็นใช่แล้วรู้ไหมน้องอาการเป็นยังไงเล่าฮะวินาทีที่เจอผมดีใจมากครับดีใจแบบทำอะไรไม่ถูกตัวสั่นไปหมดเลยตอนนั้นแบบรู้สึกว่าแบบผมจะได้รถคืนมาแล้ววันนั้นนะครับคือเขาไม่ได้แค่นั้นครับรถผมพี่รถผมอย่างนี้คือแบบคนมันช็อกไม่ได้เจอรถมามันหายไปไหนแล้วไม่คิดว่าจะเจอเข้าใจความรู้สึกเลยแล้วน้องเขามีอาการแบบแพนิคอยู่แล้วก็ตัวสั่นร้องไห้เลยร้องไห้ด้วยความดีใจใช่แล้วก็ทีนี้พี่ต้นเนี่ยที่ขับรถไปให้เนี่ยเขาก็บอกน้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงไปนะเราต้องมาพร้อมตำรวจนะเราไม่อยากให้ลงไปตอนนี้เราแค่มาเซอร์เวย์ว่ารถอยู่ที่นี่จริงๆได้คืนอยู่แล้วเจอแล้วขนาดนี้ช่วยไม่ต้องห่วงเงินเก็บหมดตัวเลยฮะหมดตัวเก็บเงินมาเป็นล้านเพื่อมาทำรถคันเดียวแล้วก็โดนโกงอีก3 ปีตามเจอแล้วแต่ยังเอา4 ปีแต่ยังเอาคืนไม่ได้เพราะว่านี่หัวหมอ4 ปีฮะสุดท้ายเจอรถแล้วครับแต่รถเอามาไม่ได้ตอนนั้นคุณเข้าใจว่าคุณเอามาได้เดี๋ยวจะเรียนถามท่านโกศลวัฒน์เพิ่มเติมในประเด็นนี้นะฮะแต่อยากให้เล่าคร่าวๆนิดนึงก่อนนะฮะพอเจอรถแล้วยังไงต่ออันนี้จะให้พี่แต่พบช่วยเล่าไหมอันนี้เขาเห็นภาพนี้เขายังแบบสะเทือนอยู่นิดนึงพี่แต่พบเล่านิดนึงคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเป็นรอบที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วฮะคือรอบแรกน้องอาการชักอยู่ในรถก็คือตื่นเต้นก็คือเราก็เลยกลับไปที่สพลำลูกกาเพื่อลงบันทึกประจำวันแล้วก็ปรึกษาหารือกับร้อยเวรนะครับว่าเราจะทำขั้นตอนยังไงเขาก็เลยให้ความเห็นว่าเดี๋ยวหลังจากที่ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะให้สายตรวจลงพื้นที่พร้อมเราเพื่อที่ว่าจะไปพูดคุยขอเอารถออกกลับเอาคืนก็เลยเป็นภาพตรงนั้นหน้าบ้านใช่อันนั้นก็คือพอไปครั้งที่2เสร็จใช่ไหมครับที่น้องที่ร้องไห้เนี่ยเพราะว่าตำรวจก็พูดคุยเราก็พยายามไปพูดคุยตอนนั้นผมก็ไปเองนะไปเจอคุณพ่อเขานะครับผมก็พยายามคุยคุณอาครับขออนุญาตอยากให้คุยกับเจ้าที่ตำรวจหน่อยได้ไหมเจ้าที่ตำรวจก็พูดคุยขอรถคืนคุยดีครับแต่ว่าคุณอาเนี่ยคุณพ่อเขาเนี่ยเขาไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่าเขาบอกรถของลูกเขารถที่อยู่ในบ้านเขาคือบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้รถของลูกเขาแล้วคุณพ่อเขาทราบไหมว่ารถคันนี้ที่มาที่ไปที่มาอยู่กับลูกเขาเนี่ยต้นสายปลายเหตุมาจากตรงนี้ยังไม่ทราบก็เจ้าที่ตำรวจก็พยายามเล่าไล่เรียงให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมายังไงคุณพ่อเขาก็เลยโทรไปปรึกษาลูกเขาแล้วเจ้าที่ตำรวจพยายามจะขอโทรคุยกับลูกแต่ว่าเขาไม่ให้คุยเราก็พยายามจะคุยให้พ่อครับเอาโทรศัพท์ให้ตำรวจคุยได้ไหมเขาไม่คุยแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเจ้าที่ของนิติหมู่บ้านเนี่ยพร้อมเจ้าที่รปภเนี่ยก็เข้ามาว่ามีเหตุอะไรกันแล้วก็เจ้าของบ้านหลังเนี่ยคือลูกชายของคุณลุงที่ออกมาต้อนรับเขาก็โทรมาที่นิติบอกว่าอย่าให้ใครเอารถออกไปนะผมกำลังฟ้องร้องกันอยู่หลังจากออกรายการได้เพียง1 วันครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะไปยึดรถของคุณเปเปอร์กลับมานะฮะยึดรถออกมาจากพ่อของเจ้าของอู่เนี่ยไปไว้ที่โรงพักครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณสัก11 เดือนแล้วนะครับคุณเปเปอร์ได้รถคืนแล้วหรือยังและคดีดำเนินไปถึงไหนนะครับไปฟังจากปากคุณเปเปอร์เองเลยครับก็คือวันนั้นออกรายการเสร็จตำรวจเขาก็ไปยึดรถไปที่สน.เลยครับแล้วคดีความตอนนี้เป็นไงบ้างครับอยู่ในขั้นที่ตำรวจต้องไปฟ้องศาลครับใช่ครับผู้ต้องหาโดนจับยังโดนเคสอื่นที่ไม่ใช่เคสผมแต่ว่าก็ประกันตัวออกมาครับหลังจากเราได้รถมาแล้วเนี่ยความเสียหายเราภายในหายหมดล้อหายอุปกรณ์รอบเครื่องหายก็หลายแสนอยู่ครับตอนนี้เราต้องปั้นใหม่เท่าไหร่ครับคาดว่า
300,000น่าจะอยู่ครับ พูดความในใจหน่อย ถ้าเกิดวันนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปออกรายการเนี่ย เราคิดว่าเราจะได้รถคืนไหม ไม่มีทางครับ ก็ต้องขอบคุณรายการถกไม่เถียงกับพี่ทินนะครับ ทำไมเราถึงคิดว่าไม่ได้คืนนะ ด้วยความที่เขาแบบเหมือนมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเยอะด้วย ก็เลยแบบค่อนข้างยากที่จะเอารถออกมา ก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีรายการถกไม่เถียงก็คงน่าจะอีก 3-4 ปีครับ ถ้าทำแบบตามกฎหมายทุกอย่าง คันนี้ใช่ไหมครับรถ ใช่คันนี้เลยครับ คันนี้เลย ใช่ ตอนนี้สุขภาพจิตเป็นไงบ้าง ดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะใช่ดีกว่าตอนไปออกรายการเยอะครับ ตอนนั้นเห็นบอกว่าป่วยเป็นซึมเศร้าด้วยซ้ำไป ใช่เพราะว่าเงินมันเยอะมากครับ ถ้าเสร็จแล้วจะขับไปโชว์ในรายการไหม แน่นอนครับเดี๋ยวพี่ทินเจอแน่ครับ ถ้าผมเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วพี่ทินได้เจอผมแน่ผมขับไปโชว์แกหน่อย มาถึงเคสที่2นะครับคุณผู้ชมครับเป็นฝันร้ายของคนขายของออนไลน์นะครับซึ่งฝันร้ายนี้มันเกิดจากความผิดพลาด ถ้าฟังแล้วนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ามันผิดพลาดจากกลุ่มคนนี้ได้อย่างไร เรื่องของเรื่องนะครับคุณเติ้ลกับคุณออยครับเป็นคู่รักแม่ค้าออนไลน์ครับจู่ๆชีวิตก็พังทลายเมื่อบัญชีธนาคารถูกอายัดพร้อมกันถึง8บัญชีครับเงินหมุนเวียนธุรกิจถูกแช่แข็งทั้งหมดเลยนะครับเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นบัญชีม้าครับแต่พอไปสืบสาวราวเรื่องครับจนเจอต้นตอความจริงมันน่าเจ็บใจกว่านั้นครับคุณผู้ชมเพราะต้นเหตุไม่ได้เกิดจากพวกเธอไปโกงใครนะฮะไม่ได้เป็นบัญชีม้านะครับแต่เกิดจากที่เจ้าหน้าที่คีย์เลขบัญชีผิดไปแค่ตัวเดียวฮะใช่แล้วครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับผิดแค่เลขตัวเดียวแต่ทำให้คนบริสุทธิ์ต้องติดแบล็คลิสต์ชีวิตพังและกว่าจะปลดล็อกได้นะครับต้องรอแล้วรอเล่าจนธุรกิจแทบเจ๊งเลยนะครับเรื่องราวความผิดพลาดระดับมหากาพย์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูพร้อมๆกันครับแขกรับเชิญของเราก่อนแล้วกันนะครับคุณเติ้ลผู้เสียหายนะครับคุณออยครับพร้อมกันครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับท่านเป็นอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายนะครับท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงครับสวัสดีครับท่านโกศลวัฒน์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เก็บรายการถกไม่เถียงนะครับคืออย่างนี้มันมีที่มาที่ไปแน่นอนแหละว่าทำไมบัญชีของคุณเติ้ลถูกอายัดถูกต้องไหมเราต้องพูดนี้ก่อนแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไล่เรียงเหตุการณ์คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่17ธันวาคมปีที่แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคือมันมี SMS ค่ะของธนาคารหนึ่งแจ้งเข้ามาว่าเรามีความผิดพลาดทางเดี๋ยวหนูขอเปิดอ่านได้ไหมคะไม่เป็นไรเอาคร่าวๆค่ะพาผิดพลาดแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยปล่อยเฉยๆคิดว่าเป็นแก๊ง call center ค่ะก็เลยไม่ได้สนใจจนมาเช้าวันที่18ค่ะมีSMS แบบเนี้ยของทุกธนาคารเลยค่ะแจ้งเข้ามาทุกธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่ใช่ค่ะแจ้งเข้ามามีกี่ธนาคารฮะมีทั้งหมด9บัญชีค่ะโอเค9บัญชีนะค่ะมีข้อความนี้เข้ามาหมดเลยใช่จากทุกธนาคารจากทุกบัญชีของเราที่มีอยู่ใช่ค่ะเข้ามาใน SMS ค่ะตกใจไหมก็ตกใจไปยังไงต่อเราก็เลยไปที่ธนาคารกรุงเทพเพราะคิดว่าธนาคารเพราะว่าเราใช้ธนาคารกรุงเทพเป็นหลักเราก็เลยไปธนาคารกรุงเทพแล้วก็ไปที่สาขาที่ใกล้บ้านที่สุดอะค่ะแล้วเราก็สอบถามเขาว่าพอดีบัญชีของเราถูกอายัดเกิดจากอะไรเขาแจ้งว่าพอเขาตรวจสอบจากทางเลขบัญชีมันยังไม่ขึ้นในระบบของเขาว่าบัญชีเราถูกอายัดเราก็เลยให้ดูในแอปพลิเคชันนะคะว่ามันขึ้นแบบนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสอบหลังบ้านพอเขาเข้าไปตรวจสอบเหมือนสำนักงานใหญ่ค่ะก็เลยรู้ว่าบัญชีของเราถูกอายัดเป็นบัญชีม้าเทาเข้มเขาก็เลยให้เลข reference นะคะ AO03 มาแล้วก็ให้ติดต่อไปที่1441ทีเนี้ยพอได้มาแล้วหนูยังไม่ได้โทรหนูอยากรู้ว่ามันเป็นทุกบัญชีเนี่ยเหมือนกันไหมก็เลยไปธนาคารกสิกรแล้วก็ได้ว่าหลายๆธนาคารนี่ไปตรวจสอบปรากฏว่าเลขเดียวกันหมดเลยค่ะ AO03 เนี่ยเหมือนกันหมดเลยกลับมาหมดเท่ากับว่าเขากำลังจะบอกว่าคุณถูกแจ้งว่าบัญชีของคุณเนี่ยมันเป็นบัญชีเทาเข้มใช่ค่ะก็คือเอาผู้ภาษาชาวบ้านง่ายๆคือบัญชีม้าแหละท่านโกศลวัฒน์ใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็เลยต้องถูกอายัดทั้งหมดใช่ค่ะหนูก็เลยโทรไปที่1441วันที่18นะคะโอเควันที่18เขาบอกว่า1441แจ้งว่าเลขของเรายังไม่มีเข้ามาในระบบของเขาให้โทรมาที่วันที่19พอทีนี้หนูก็เลยโทรมาวันที่19ตอนเช้าก็เลยได้เลขได้รู้ว่าสพ.ไหนเป็นคนทำเรื่องแน่นอนก่อนที่จะมีการอายัดบัญชีเนี่ยจะต้องมีเจ้าทุกข์ใช่ไหมครับผู้เดือดร้อนหรือผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งใช่ไหมครับแจ้งว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นบัญชีนี้เนี่ยมันโกงตังหนูหรืออะไรก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้นะเขาตรวจสอบเสร็จปุ๊บเขาอายัดถูกต้องไหมครับเนี่ย
คุณเติ้ลบัญชีเขาโดนอายัดก็ต้องไปหาว่าต้นต่อว่าใครเป็นคนแจ้งปรากฏว่าไปเจอคนนี้แหละที่เป็นคนแจ้ง ใช่ค่ะ แจ้งว่าบัญชีจริงๆเขาแจ้งบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งไม่ใช่บัญชีเราแต่สุดท้ายมันกลายเป็นบัญชีเรา ใช่ค่ะ แล้วคุณคุยกับคนที่แจ้งคนนี้กับตัวเองด้วยตัวเองเลย ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่า เขาแจ้งถูกแต่ตำรวจคีย์ผิด เขาแจ้งถูกความหมายคืออะไรครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีอินโฟนะฮะที่เปรียบเทียบระหว่างเลขบัญชีของคนแจ้งกับคนที่แจ้งแล้วก็เลขบัญชีของเราเอาเป็นว่ามันมีเลขผิดอยู่1 ตัว ใช่ค่ะ ผิดตัวเดียว พอเลขตัวนั้นผิดตัวเดียวชีวิตเปลี่ยนกลายที่จะเป็นบัญชีของ คนที่จะให้อายัด ก็คือบัญชีม้ามันกลายเป็นว่ามาอายัดบัญชีของคุณ ใช่ค่ะ เพียงแค่เลขตัวเดียว สวัสดีค่ะ เอาคำถามแรกก่อนขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงคุณนานาได้แจ้งเลขบัญชีถูกต้องใช่หรือไม่ตั้งแต่แรกครับ แจ้งถูกต้องตั้งแต่แรก คุณมีหลักฐานที่ยืนยันตรงนี้ใช่ไหมครับ หลักฐานไม่มีเพราะว่ามันเป็นการบันทึกการโทรคุยกันสดๆอ่ะ เป็นเสียงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อันนั้นแหละครับคือหลักฐานชัดเจนคุณผู้ชมครับคุณโทรไปที่ไหนครับตอนโทรไป โทรไปที่1441นั่นแหละฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น1441ผมเชื่อยังไง 100% จะต้องมีการบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานแน่นอนเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเท้าความอย่างนี้นะครับคุณจีน เชิญครับในการแจ้งความคดีถูกหลอกทางออนไลน์เนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มต้นจากทางผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ครับคือการแจ้งความผ่านศูนย์ AOC สายด่วน1441ครับของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทนะครับครับผมหลังจากที่ผู้เสียหายเขาแจ้งความผ่านออนไลน์แล้วเนี่ยทางสอทเขาก็จะรวบรวมข้อมูลส่งกลับมาที่สถานีตำรวจในพื้นที่ที่ผู้เสียหายสะดวกหลังจากที่พนักงานสอบสวนอย่างพวกผมเนี่ยได้รับข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะดำเนินการขออายัดบัญชีปลายทางหรือบัญชีม้าเนี่ยนะครับครับตามข้อมูลที่ได้รับจากสอทนะครับก็บอกเราก็ดำเนินการขอปลดอายัดให้นะครับแต่ปรากฏว่าอีก7 บัญชีของคุณรัชพรที่ไม่ได้รับการปลดเนี่ยมันเป็นการติดต่อกันระหว่างสอทกับปปงเป็นการอายัดผ่านระบบ HR03 ดังนั้นเนี่ยในการปลดอายัดพวกนี้เนี่ยทางสอทจะต้องแจ้งประสานไปยังปปงเพื่อขอปลดอายัดบัญชีที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนี้คือผิดการพิมพ์ผิดมันเกิดจากการพิมพ์ผิดจากต้นทางหรือเปล่าฮะสอทเหรอฮะหรือยังไงครับ1441หรือเปล่าฮะมันเป็นไปได้2 อย่างครับคุณดีน1ผู้เสียหายแจ้งตัวเลขผิดหรือสอทพิมพ์ตัวเลขผิดแล้วการพิมพ์บัญชีเลขที่บัญชีกับชื่อเวลามีแจ้งธนาคารมันต้องแจ้งทั้งบัญชีและชื่อถูกต้องไหมครับถูกต้องครับเราพิมพ์ชื่อของเจ้าของบัญชีม้านะครับไม่ได้พิมพ์เป็นชื่อของคุณรัชพรถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเป็นชื่อของบัญชีม้าแต่เลขที่บัญชีอ่ะมันไม่ใช่เลขที่บัญชีเขามันเป็นเลขที่บัญชีของผู้เสียหายที่นั่งอยู่ในการคือคุณรัชพรเนี่ยแล้วตอนส่งไปให้ธนาคารเพื่อที่จะอายัดเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบชื่อกับบัญชีใช่ไหมครับ8 เดือนอันเนี้ยทางแบงค์เขาจะผมคิดว่าทางแบงค์เขาน่าจะยึดเอาเลขบัญชีเป็นหลักครับแสดงว่าดูแค่เลขบัญชีไม่ดูชื่ออันนี้ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าทางแบงค์เขาจะดูตัวไหนเป็นหลักแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นดูตัวเลขบัญชีเป็นหลักครับคุณผู้ชมครับความผิดพลาดของคนทำงานเพียงเสี้ยววินาทีเดียวนะครับก็ทำให้คนที่รับกรรมเนี่ยก็ต้องรับกรรมเป็นเดือนๆเลยนะครับแล้วก็นานเลยนะฮะกว่าระบบธนาคารระบบราชการจะแก้ไขให้นะครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปเจอตัวผู้เสียหายคือคุณเติ้ลและไปพูดคุยอัปเดตชีวิตกันนะครับว่าหลังจากที่มีการแก้ไขนะฮะจากวิกฤตนะเลขผิดชีวิตเปลี่ยนนี่นะครับแก้ไขไปแล้วบัญชีของเธอนั้นถูกปลดล็อกหมดแล้วหรือยังธุรกิจกลับมาฟื้นตัวแล้วหรือยังนะครับและที่สำคัญเธอบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าเธอจะเดินหน้าฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติในกรณีนี้สรุปแล้วเธอฟ้องหรือเปล่าไปอัปเดตชีวิตกับเธอได้เลยครับก็หลังจากจบรายการแล้วก็ออกมานั่งคุยกันที่ห้องอะค่ะก็ถูกปลดเลยเพราะว่ามีสายมาจากเจ้าหน้าที่1441อะค่ะเขาบอกว่าเขาปลดอายัดให้แล้วก็ถูกปลดณวันนั้นเลยพอเข้าไปเช็คแล้วก็ถูกปลดจริงๆค่ะใครเป็นคนผิดใช่ไหมคะจากที่แบบเช็คมาทั้งหมดอะค่ะคือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คีย์ข้อมูลที่รับเรื่องตั้งแต่แรกอะค่ะเป็นคนคีย์ข้อมูลผิดสืบมาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับเรื่องที่ว่าเรื่องไปส่งถึง
ถึงพื้นที่นั้นนะคะเราได้เช็คประวัติไหมว่าบัญชีเราเนี่ยจะเสียหายไหมตอนนี้เราเช็คอะไรบ้างเนี่ยเบื้องต้นเช็คไปแล้วแต่ว่าไม่มั่นใจเลยค่ะว่าอย่างตัวสกอร์พวกบูโรหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะโดนตัดไปด้วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ไปออกเราก็ให้ไปเขาก็โทรกลับมาว่านี่พี่แพทย์นะเป็นตัวแทนของที่ดูแลโจอยู่พี่ก็ตกใจว่าโจเสียแล้วหรออะไรประมาณนี้ค่ะมาสอบถามก็เลยบอกว่าใช่ค่ะเสียที่ยโสลมในห้องน้ำค่ะและทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยโจทำประกันไว้นะกับพี่ตัวหนึ่งเป็นไรสิงหาเป็นต้นมาปี66เรื่อยๆจนมามกราโทรมาบอกว่าอนุมัติแล้วนะดีใจด้วยนะแม่น้อง พาไปที่ห้างแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปถอนเงินใช่ไหมฮะเราเข้าใจว่า700,000ละเขาจะให้เราแล้วเพราะมันเป็นบัญชีร่วมนะน้องตกลงกับพี่แบบนี้ตกลงแบบไหนพี่น้องไม่ได้ตกลงพี่บอกว่าให้น้องทำประกัน2 ปีปีละ250,000โอเค500,000แล้วพี่เอาเงิน1 ล้านน้องไปทำอะไร1 ล้านเรื่องอะไรเอาพี่เอาไป1.5 พี่บอกไป1.5เมื่อวาน1.5เรื่องอะไรก็เงิน1.5พี่เงินที่หนูคุยกับพี่ไว้คุยว่า1.5เรื่องอะไรเงินอะไรนะเงินอะไรของพี่เงินอะไรของพี่แพทอย่ามาเป็นคนแบบนี้นะน้องอย่าเป็นคนแบบนี้พี่แพทเอาเงินน้องไป
ไม่ได้เงินอันนี้เงินไม่ใช่เงินน้องนะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เงินน้องคุณเอกภพคุณฟังแล้วยังไง มันจะไม่ใช่ยังไงมันก็เงินของเขาอะ ไม่มีใครมีวัตถุประสงค์เอาเงินสินไหมมรณกรรมของลูกค้า เพราะนั่นคือพินัยกรรมที่ลูกค้าตั้งใจให้กับครอบครัวเขาก้อนสุดท้ายของชีวิต ตัวแทนที่คิดแบบนี้หักเงินไปจากครอบครัวเขาใช้คำว่าโคตรละบาปมาก จากน้ำตาแห่งความเสียใจในวันนั้นนะครับก็เปลี่ยนแปลงเป็นรอยยิ้มแห่งความดีใจนะครับหลังจากที่เรื่องราวคลี่คลายภายใน1 วันฮะคุณน้องก็ได้เดินทางมาหาพวกเราถึงที่สถานีเลยนะครับเพื่อแสดงความขอบคุณและยังไม่พอนะครับวันที่เราไปถ่ายคลิปนะคุณน้องเนี่ยนะครับคุณน้องก็ได้ฝากขนมจีบจากร้านของเธอกลับมาให้ทีมงานของเราแบบแน่นๆนะต้องขอบคุณคุณน้องมากๆเลยนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าความจริงและความยุติธรรมนะครับยังคงมีที่ยืนในสังคมเสมอครับเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคุณน้องนะครับว่าจากวันที่เสียน้ำตาจากความเสียใจจนได้ความยุติธรรมคืนมาสู่ครอบครัวของเธอนั้นเธอรู้สึกยังไงครับตั้งแต่วันนั้นมาที่ไปออกรายการถกไม่เถียงมาค่ะแล้วก็กลับมาวันเดียวยังแค่วันเดียวเองก็คือทางตัวแทนติดต่อมาเราให้ไปเจรจาที่โรงพักอะไรเงี้ยก็ได้เงินกลับมาแล้วก็ได้ค่าเสียเวลามาด้วยเขาก็ให้ค่าเสียเวลามาด้วยก็คืออยากจะขอบคุณรายการถกไม่เถียงขอบคุณมากๆเลยถ้าไม่มีรายการก็คือไม่ได้ยังไงก็คงคิดว่าไม่ได้เงินคืนแน่เพราะเขาเงียบหายไปเลยติดต่อยังไงก็คือไม่ติดต่อมาไม่อะไรทั้งสิ้นเลยโทรไปก็ไม่รับสายไม่อะไรอยากจะขอบคุณคุณทิมด้วยขอบคุณมากๆเลยที่คือแบบเป็นอะไรที่ประทับใจมากขอบคุณทีมงานทุกคนเลยน้องๆที่น่ารักจริงๆค่ะแล้วก็คือขอบคุณจนแบบว่าได้เงินมาอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งพร้อมหยุดงานเลยเพื่อไปขอบคุณถึงที่อะไรเงี้ยซื้อขนมให้คุณทิมก็ซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยที่หลังไม่ต้องซื้อนะคุณแม่อะไรเงี้ยคือแบบประทับใจดีใจที่ได้เงินก้อนนี้กลับมาอะไรเงี้ยอยากจะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยขอบคุณจริงๆค่ะมาต่อกันที่เคสที่4นะครับคุณผู้ชมครับผมใช้ชื่อเรื่องว่าโอนผิดชีวิตว้าวุ่นนะครับเป็นเรื่องราวของคุณว่าครับซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะฮะโอนเงินผิดบัญชีไปนะครับคุณผู้ชม 50,000 บาทนะฮะแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนที่รับโอนเงินไปนี่แหละครับถ้ารู้ว่าไม่ใช่เงินของตัวเองไม่มีที่มาที่ไปคนโอนเงินผิดถ้าจิตสำนึกที่ดีก็คือโอนคืนเข้าไปใช่ไหมครับแต่รายนี้เขาไม่โอนคืนครับพอคุณว่าโทรไปทวงดีๆนอกจากจะไม่คืนแล้วยังด่ากราดกลับมาด้วยนะครับแถมทิ้งวลีเด็ดฮะที่ทำเอาเจ้าของเงินแทบจะหมดหวังก็คือไม่มีไม่หนีแต่ใช้หมดแล้วคุณว่าตามทวงเองอยู่เกือบ40 วันนะครับจนปัญญาจะเอาคืนแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสุดท้ายตัดสินใจมาพึ่งถกไม่เถียงครับซึ่งงานนี้นะฮะเราต้องงัดข้อกฎหมายมาสู้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรย้อนกลับไปดูวันนั้นกันครับเพราะหนูได้ทำการขายรถไปก่อนที่จะมีเงินโอนเข้ามาเจ๊ถ้าไม่เชื่อมาดูได้เลยค่ะคนที่เขาซื้อรถน้องเขาเอาเงินมาวางแล้วน้องก็รู้ว่าเป็นเงินที่มันแยกคนละส่วนกันแล้วน้องก็ยังเอาเงินไปใช้อีกนี่มันคือเจตนาไงก็หนูไม่รู้ไงเจ๊เข้าใจไม่รู้เขายังไม่ได้เอาเงินมาวางก่อนหน้านี้นะหนูคุยกับเขาไปแล้วว่าสิ้นเดือนแล้วเจ๊โอนเข้ามาที่สิ้นเดือนพอดีหนูจะรู้ไหมเขาเอาเงินสดมาให้น้องแล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยหนูเอาไปใช้แล้วหนูก็เอาไปติดนั่นแหละเขาตอนหลังแล้วทำไมน้องก็รู้แล้วทำไมน้องเอาเงินไปใช้อ่ะเข้ามาหนูเอะใจแล้วว่าหนูใช้ไปแล้วเป็นเงินของเขาหนูเขาเอาเงินมาวางแล้วหนูไปใช้ไปแล้วหนูถึงได้มันรู้ไงรู้จากปากเจ๊ไงอย่างเงินค่ารถที่หนูได้มาหนูก็ใช้ไปแล้วถ้าสมมติว่ามันต้องเป็น1 เป็นแสนแล้วทำไมคุณไม่โทรมาอายัดอ่ะไม่ใช่ก็เพิ่งมานั่งดูมาเห็นนี่น้องก็ด้วยความว่าเนี่ยแต่นี่ไงพอจากนั้นเสร็จเนี่ยข้อจะฟังหนูอย่างเดียวเลยไม่เป็นไรจริงกูก็โดนกูบอกเลยว่ากูก็เบื่อเหมือนกันพวกข่มขู่ไม่ได้ข่มขู่ค่ะน้องไม่ใช่มันเรียกว่าข่มขู่มึงเป็นคนโอนผิดมาเองแล้วกูอุ้ยเดี๋ยวถ้าพี่อุ้ยเสร็จแล้วติดต่อกลับมานี่ครับคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะเพื่อความรวดเร็วนี่ฮะชัดๆเลยฮะชัดๆครับโอนเกินอีกเอา 20,000 แรกก่อน 20,000 แรกนี่ทีมงานเห็นไหมซูมหรือกล้องไหนซูมได้ขยายได้ไหมฮะกล้องไหนซูมได้อีทอันนี้อีทนี่เอากล้องนี้กลางกล้อง2นี่ครับก้อนแรกมาเวลาเท่าไหร่ครับ8:24 นาทีครับมา 20,000 ครับนะครับอันนี้คือก้อนแรกก่อนนะครับตึงก้อนที่2ครับ 18:26 นาทีฮะมา 20,000 ครับก็เป็น 40,000 ใช่ไหมครับดูก้อนที่3ครับที่ผมบอกว่าพี่อุ้ยโอนมาเกินฮะโอนมา 15,800 บาทครับตอนที่ 18:27 นาทีเพราะฉะนั้นเกินมา 2,000
อันนี้ยืนยันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับลีลาของคู่กรณีไม่ธรรมดาเลยนะครับพยายามที่จะขอผ่อนจ่ายนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์นะครับแต่รายการของเราก็ไม่ยอมฮะเราใช้ข้อกฎหมายเนี่ยพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ไปไล่บี้จนสุดท้ายก็ต้องยอมโอนคืนมาทั้งหมดนะครับครบทุกบาททุกสตางค์นะครับและยังมีโอนเกินด้วยนะฮะ 2,000 บาทแต่สุดท้ายก็มีการโอนคืนกลับไปครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้คุณผู้ชมครับปีกว่าๆแล้วนะฮะคุณลูกว่ารู้สึกไงกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นแล้ววันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างไปฟังครับ วันนั้นถ้าไม่ได้ไปออกรายการค่ะก็คิดว่าไม่ได้เงินคืนนะคะเพราะว่ามีการทวงถามหลายรอบแล้วค่ะแล้วก็ไปโรงพักก็หลายครั้งก็เหมือนกับไม่มีวี่แววว่าจะได้คืนนะคะมีการติดตามทวงถามกันคือไปที่โรงพักก็ยื้อเวลาตลอดอะค่ะถึงมาเจอกันก็พูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันนานมากๆอะค่ะมันถึงเป็นที่มาของการที่ต้องไปพึ่งรายการนะคะท้อค่ะก็คิดว่าไม่ได้แล้วอะค่ะแล้วหลังจากออกรายการแล้วอะค่ะก็ได้มีการไปถอนแจ้งความตามที่ได้แจ้งไว้ในรายการเลยค่ะช่วงที่เขาโอนเข้ามาค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะแล้วก็ดีใจอะค่ะว่าเหมือนแบบมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยรายการสามารถช่วยเราได้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้เงินคืนค่ะค่ะขอบคุณรายการถกไม่เถียงนะคะที่ในวันนั้นที่ทำให้ได้เงินคืนกลับมานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณทินมากเลยนะคะที่แบบคือมีความเป็นกันเองอะค่ะก็คือตอนนี้ก็คือจากที่ไม่เคยดูรายการนี้ก็บอกต่อแล้วก็ทุกคนก็ดูรายการนี้อะค่ะขอบคุณมากๆค่ะเราเดินทางมาถึงเคสสุดท้ายในช่วงของถกไม่เทแล้วนะครับปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสมอนะครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโดนอู่ซ่อมรถนะฮะโกงบ้างอู่ซ่อมรถนะครับรังแกบ้างนะครับแต่เคสนี้กลับตาลปัดนะครับกลายเป็นว่าอู่ซ่อมรถเองนะครับเป็นผู้เดือดร้อนครับเพราะคนที่ต้องผวากินไม่ได้นอนไม่หลับกลายเป็นเจ้าของอู่ซะเองครับเรื่องราวเริ่มจากค่าซ่อมรถแค่หลักพันนะครับก็คือไม่เกิน 10,000 บาทนี่แหละครับแต่ลูกค้าไม่ยอมจ่ายจะเอารถออกฟรีๆแถมเล่นใหญ่ด้วยนะครับส่งชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจบ้างแหละบุกเข้าไปข่มขู่ถึงหน้าบ้านบ้างแหละแอบฉกเอกสารไปอีกงานนี้ร้อนถึงดร.แก้วครับและรายการเราต้องมานั่งเคลียร์กันนะครับในรายการวันนั้นโฟนอินกันเดือดเลยครับฝั่งคู่กรณีนะครับก็โบยไปโทษลูกเขยเจ้าของอู่นะครับว่าเป็นคนสร้างเรื่องมหากาพย์นะครับซ่อมแล้วชิ่งวิ่งเต้นเส้นใหญ่นะครับเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรย้อนรอยกลับไปดูความเดือดในวันนั้นกันก่อนครับหยุดปีใหม่แล้วเด็กก็ยุ่งเร่งทำงานผมก็ให้เด็กทำงานพอทำงานเสร็จเด็กปิดปีใหม่ไปพอข้ามปีใหม่มาปุ๊บเนี่ยเขาก็โผล่มาวันที่24มาจะมาเอารถผมตอน2 ทุ่มซึ่งเขาติดต่อเด็กที่อู่ไว้เด็กก็บอกว่ามาเอาได้เลยเพราะรถเราไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ได้ตั้งใจที่เราลื้อดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ใส่ครับประกับเรายังไม่ประกอบเพราะเรารอเขาโอนตังค์เพราะเขาบอกเขาซ่อมเขาจะจ่ายตังค์มาตอนที่เช็คสายไฟก็ยังกลางอยู่มีรูปส่งแล้วเขาจะมาเอารถในสภาพนั้นเลยเหรอใช่ผมก็งงเหมือนกันแล้วก็แต่เขาไม่ได้บอกพี่ช้างไม่ได้บอกผมแต่บอกเด็กที่อู่บอกว่าจะเข้าไปเอารถใช่เด็กก็บอกว่าได้เลยเด็กก็บอกได้เลยเพราะเด็กเขาไม่รู้ไงครับเด็กก็ไม่บอกเราด้วยไม่ได้บอกเราครับเข้ามาไหมเข้ามาตอนเกือบทุ่ม6 โมงกว่าของวันที่24ของวันที่24ที่ผ่านมานี่ใช่ไหมใช่ครับแล้วก็มีรถสไลด์มาตอน2 ทุ่มกว่าจะเอารถไปให้ได้ผมบอกว่าให้ไม่ได้เพราะมันเป็นยามวิการผมอยู่ข้างนอกอยู่ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่แต่เด็กโทรเข้าไปหาผมว่ามีคนแสดงตนเป็นเจ้าของรถมาเอารถอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่บอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้มันยามวิการเอาไม่ได้ถ้าจะรับรถขอรับในเวลาทำการกลางวันหรือถ้าพี่ไม่สบายใจไปที่โรงพักไหนพื้นที่ไหนที่พี่สะดวกที่พี่รู้จักไปแล้วไปลงบันทึกประจำวันรถซึ่งพี่ต้องรับรถว่ารถพี่ได้รับไปไม่ได้ติดใจเอาความกับทางอูส่วนทางอูผมก็บอกเขาว่าผมก็ไม่ติดใจเอาความเอาเงินใดๆทั้งสิ้นเลยถ้าคุยกันง่ายๆแต่ถ้าจะมาเอารถทันทีคืนนี้ผมให้ไม่ได้ครับคนที่แสดงตนเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับเขาก็โทรหาผมเขาแสดงตนตอนไหนกับพี่โทรศัพท์เขาโทรหาผมแล้วเขาบอกแนะนำใช่นั้นเลยครับตอนที่รถสไลด์ไปถึงที่ผมบอกเด็กก็ไม่ปล่อยรถเขาก็เลยโทรมาหาพี่อีกทีลูกน้องผมก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์ผมกับเขาไปให้โทรหาคุยกับผมบอกว่ามีอะไรให้ลูกค้าคุยกับผมเลยเดี๋ยวผมคุยกันผมก็อธิบายเขาออกไม่ได้แต่ตอนที่รับสายเขาแจ้งบอกว่าเป็นร้อยตำรวจอะไรสักอย่างเนี่ยผมฟังแต่เขายืนยันพี่ยืนยันว่าเขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้ครับร้อยตำรวจสักอย่างเพราะผมฟังมันจะผมอยู่ในงานสังสรรค์อยู่เสียงมันดังครับโอเคแล้วผมก็คุยกับเขาอยู่ประมาณครั้งละประมาณต้องมี 20-30 นาทีประมาณ3 ครั้งที่เขาโทรมากวนผมจะเอาให้ได้เนื้อหาใจความก็คือเขาต้องการรถออกให้ได้ใช่ถูกต้องครับซึ่งเขาไม่ได้เป็นเจ้าของรถด้วยนะเขาแสดงตนเป็นเจ้าที่ตำรวจลูกน้องลูกพี่เลย
ผมเป็นลูกค้าร้านคาแคร์เก่าเขาครับคนที่จะคุยได้รู้เรื่องที่สุดคือลูกชายลูกสาวเขากับลูกเขยของเขาครับ โอเคเอาอย่างนี้คุณป๊อปโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวกรณีนั้นเดี๋ยวลองทีมงานลองติดต่อดูเอาเป็นว่าเข้าใจในประเด็นนี้นะครับแต่เราวางตรงนี้ไว้ก่อน แต่ประเด็นคือที่เขาบอกว่าหุ้นคาแคร์กันเขาไม่ได้บอกว่าคุณช้างหุ้นกับคุณนะฮะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนไปหุ้นกับลูกเขยเขาหรือเปล่าเขาพูดไปเองครับโอเคไม่เป็นไรอันนั้นอีกแล้วอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวผมยกเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้กับคนที่สามารถตอบได้เนาะแต่เอากรณีนี้ก่อนคุณได้เอารถไปซ่อมที่อู่เขาหรือเปล่าครับเอาคำถามนี้ก่อนไม่เลยครับแล้วรถไปอยู่ที่อู่เขาได้ไงครับรถไปอยู่อู่เขาได้ยังไงครับก็คือไม่รู้ว่ารถไปอยู่อู่ได้ไงใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมถึงบอกไงว่าผมอยากให้คุยกับลูกเขยเขารถผมไม่ทราบเลยไปอยู่อู่เขาจนกระทั่งลูกเขยเขาเนี่ยส่งโลเคชั่นมาให้ผมว่ารถจอดอยู่ที่อู่นี้โอเคเพราะผมถามแล้วรถอยู่อู่ไหนเขาก็ไม่ตอบผมแล้วเขาก็ไม่อ่านไลน์ผมไม่เอาเป็นว่าคุณยืนยันว่าคุณไม่รู้ว่ารถคุณไปอยู่ที่อู่ของคุณช้างก่อนถูกไหมครับเอาประเด็นนี้ก่อนแล้วคุณมารู้ว่ารถคุณไปอยู่ที่อู่ของคุณช้างเมื่อไหร่ฮะวันที่ผมไปตามรถเลยครับเพราะผมไปบ้านก่อนผมไปบ้านเขาผมขอร้องพี่ชายผมว่าพี่ช่วยสืบหาให้หน่อยว่าคนชื่อเนี้ยอยู่บ้านไหนอยู่เลขที่เท่าไหร่เพราะผมไม่รู้จักบ้านเลยผมต้องการรู้เขาอยู่ไหนผมอยากไปตามรถเพราะลูกค้าจะเอารถผมขายรถได้แล้วพี่ช่วยผมหน่อยนะครับซึ่งเขาก็บอกเขาไม่อยากยุ่งแต่ผมบอกพี่ผมขอร้องซึ่งถ้าคุณเขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาดูให้พอเขาดูให้ผมก็ไปกับเขาซึ่งผมมั่นใจว่าผมไปกับเขาเนี่ยผมไปแบบเป็นมิตรผมไม่มีท่าทางคุกคามอย่างที่เขาพูดโอเคเดี๋ยวก่อนพี่ป๊อปผมก็ไม่เคยได้พี่ป๊อปเดี๋ยวแบบอย่าเพิ่งไปตรงนั้นเดี๋ยวมันจะข้ามขั้นไปหน่อยผมย้อนกลับมานิดเดียวครับคือผมกำลังจะถามว่าแล้วพี่รู้วันเมื่อไหร่ที่ว่ารถของพี่เนี่ยไม่ได้อยู่ในอู่ประจำพี่แต่ไปอยู่ในอู่ของคุณช้างผมอยากจะทราบประเด็นนี้มากเหลือเกินเพราะว่ามันจะวันที่เขาเอากล้องให้ดูแหละครับวันเดียวกันเลยเพราะตอนก็คือ24ตอนเนี่ย24วันนั้นอ่ะ24 มกราคมคุณมาทราบวันนั้นว่ารถอยู่ที่อู่ของคุณช้างถูกต้องไหมครับใช่ครับแล้วก่อนหน้านั้นล่ะครับเป็นเวลา3 เดือนอ่ะ2-3 เดือนคุณไม่รู้เลยเหรอครับว่ารถคุณอยู่ที่ไหนไม่ทราบเลยครับแล้วคุณไม่รู้เหรอครับว่ารถคุณซ่อมเป็นอะไรยังไงไม่ได้คุยกับอู่เลยเหรอครับไม่ได้คุยกับอู่ประจำของคุณที่คุณอ้างว่าเข้าใจว่าเป็นอู่ประจำอ่ะไม่เคยเลยครับผมบอกได้เลยว่าผมคุยแต่กับลูกชายเขาแล้วลูกชายเขาหลังสุดที่ผมเจอเนี่ยเขาก็เป็นคนบอกผมเองว่าอู่เนี่ยเขาไปเนี่ยเขาเป็นคนลงมือรื้อเองโอเคผมบอกว่าให้เขาประกอบแล้วกลับขึ้นมาผมต้องแจ้งนี้ก่อนครับผมไปเจอรถในวันที่ผมไปตามเขาที่บ้านแล้วไม่เจอครับแล้วคนข้างบ้านหรือใครก็แล้วแต่หรือในกล้องอ่ะเขาคงเห็นเขาถึงอ่านไลน์ผมพอผมเห็นเขาอ่านไลน์ผมรีบโทรหาเขาเลยครับแล้วเขาก็รับโทรศัพท์แล้วผมก็คุยตกลงกับเขาแล้วเขาจนเขาบอกว่ารถจอดอยู่ที่อู่นี้ครับพี่ครับเพราะผมบอกเขาว่าผมให้คนไปตามรถนะที่อู่ประจำเขาไม่มีอู่อีกอู่นึงก็ไม่มีครับเบียร์ส่งโลเคชั่นมาให้ผมตอนแรกเขาไม่ส่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเอามาให้แต่ผมกลัวเรื่องรถผมหายผมก็บอกไม่เป็นไรส่งโลเคชั่นมาเดี๋ยวผมไปเอาเองเงินไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลากมาเองทุกอย่างค่าใช้จ่ายผมจัดการเองซึ่งผมเพิ่งรู้วันนั้นเองว่าอู่จอดอยู่รถนี้รถจอดอยู่อู่นี้ครับเรื่องหน้าบ้านเนี่ยคือผมก็เหมือนทั่วไปครับเราอยากรู้จักใครเราก็ต้องไปถามคนที่อยู่แถวนั้นนะครับทีนี้ไปถามแล้วเข้าไปทั้งหมด4 หมู่บ้านไม่เจอเพราะมันเจอหมู่บ้านสุดท้ายก็ไปปุ๊บบ้านเลขที่เสร็จแล้วน้องป๊อปเนี่ยเขาไปเห็นรถเขาบอกน่าจะใช่พี่รถคันนี้เบียร์เคยบอกว่ามีรถสีนี้แล้วเราก็กดกิ่งที่แรกกดกิ่งก่อนไม่มีคนแล้วเสร็จป๊อปก็เลยเพื่อความมั่นใจที่ป๊อปบอกก็คือว่าพี่ลองดูชื่อหน่อยว่ามีแล้วผมไม่ได้ไปรื้อนะครับพี่ลองดูนะครับไอ้ตู้จดหมายเขาเนี่ยมีบินอะไรเยอะไปหมดแล้วห้อยออกมาแบบตรงเตงเลยผมก็หยิบมาแล้วมาให้น้องก็ดูที่รถว่าใช่ไหมชื่อนี้ไหมใช่พอใช่เสร็จผมก็เอากลับไปเก็บเอาเรื่องรถพี่ป๊อปเอางี้ได้ไหมพี่ช้างเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวเรื่องรถเดี๋ยวพี่ไปที่สน.หรือที่ไหนยังไงแล้วก็เป็นตัวกลางให้โอเคไหมผมโอเคหมดถ้าพี่แก้วเป็นคนประสานได้โอเคได้นะพี่แก้วโอเคนะไม่รู้เรื่องได้ครับหลังจบรายการไปเพียง2 วันนะครับเรื่องรถก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ10 เดือนนะฮะคุณผู้ชมครับทีมงานของเราก็ไปถามไถ่
สารทุกข์สุขดิบนะครับคุณช้างซึ่งเป็นเจ้าของอู่นะครับว่าหลังจากผ่านมรสุมชีวิตในครั้งนั้นนะเรื่องราวมันจบสนิทจริง ๆ แล้วใช่หรือไม่ชีวิตกลับมาปกติสุขเหมือนเดิมแล้วใช่หรือไม่เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณช้างกันครับก็หลังจากจบรายการก็ทางดร.แก้วช่วยได้ครับก็นัดคู่กรณีไปที่สพอรัตนทิเบศแล้วก็นัดไปเจรจาแต่คู่กรณีไม่ได้มาก็ใช้วิดีโอคอลโฟนอินคุยกันที่นัดคุยเขาพูดคำเดียวว่าเขาขอโทษเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะข่มขู่อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วสรุปวันนั้นคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจได้เอาเอกสารไปเอาไปจริงไหมพี่เอาไปจริงครับแต่พอได้ติดต่อขอเอกสารคืนเขาบอกว่าไม่รู้เอาวางไว้ไหนหาไม่เจอเขาก็รับครับก็ให้อภัยครับเพราะว่าเคลียร์กันจบตอนนี้ก็ถามว่าในพื้นที่รู้สึกหวาดกลัวไหมก็ไม่หวาดกลัวนะเพราะรู้แล้วว่าเขาเป็นใครอะไรอยู่ตรงไหนในหลังจากออกจากรายการมาครับพี่คิดว่าวันนั้นหากพี่ไม่ได้มาออกรายการเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อผมว่าไม่น่าจะดีแบบนี้ น่าจะไปอีกคนละมุมเลยครับครับเพราะดูแล้วเขามีพลังใช้อำนาจเกินกว่าเหตุทั้งจริงและไม่จริงอะไรเงี้ยครับยังไงก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณรายการถกไม่เถียงแล้วก็ดร.แก้วช่วยได้นะครับเป็นที่พึ่งพาของคนจังหวัดนนท์จริงๆนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้ทั้งกระแสเสียงทางสื่อแล้วก็ดร.แก้วช่วยนำพาไปนะครับเหตุการณ์นี้คงไม่จบลงได้ด้วยดีแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณครับได้ครับคุณผู้ชมครับที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ทั้ง5เคสนะครับเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของความสำเร็จนะฮะตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาที่เราสามารถที่จะช่วยคลี่คลายนะฮะคดีต่างๆเคสต่างๆเนี่ยนับร้อยนับพันเคสเลยนะครับช่วงถกไม่เทนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อเท่ๆเก๋ๆในรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมแต่มันมีความหมายมากกว่านั้นมันคือ DNA และมันคือคำสัญญาของพวกเราที่ทำสื่อทุกๆคนนะครับทีมถกไม่เถียงยึดคำมั่นตรงนี้เอาไว้ว่าตราบใดที่ท่านยังมีความเชื่อมั่นในตัวเราตราบใดที่ท่านยังมีความเดือดร้อนเราไม่เทคุณครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2568 ครับถึงแม้วันพรุ่งนี้นะครับเราอาจจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดิมแล้วบ้านหลังใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ DNA ของเราก็ยังยึดมั่นเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเราจะไปไหนใช่ไหมครับก่อนที่ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมผมขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีไม่มีสปอนเซอร์ที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงมาตลอดนะครับเราก็ไม่มีวันนี้อย่างแน่นอนผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักที่ยืนเคียงข้างเราที่ซัพพอร์ตถกไม่เถียงมาโดยตลอดนะครับหลายคน ที่นั่งอยู่ตรงนี้แขกรับเชิญแล้วที่ผมแจกของเยอะๆหลายคนก็อาจจะเหมือนแบบโอ้ยทำไมคุณทินขายของเยอะเหลือเกินบางคนก็ชมว่าผมขายของเก่งผมก็ถามกลับไปนะถ้าผมขายของเก่งคุณซื้อของเก่งด้วยหรือเปล่าสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆที่เคยสนับสนุนเรามาก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่าเราร่วมกันสร้างสังคมด้วยกันครับคุณผู้ชมผมเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เหล่านี้เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2568 นะครับย้ำว่าแค่ปีนี้เท่านั้นนะฮะขอบคุณในปีนี้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะฮะก็แสดงเจตจำนงที่จะยืนเคียงข้างเราต่อในปี 2569 ต่อไปนะครับไมบาซินครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดครับต่อครับอ้วยอันโอสถครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถครับท
ที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงมาโดยตลอดครับต่อกันที่ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล 5 ลิตรควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในขอบคุณ Seagull Electric นะครับที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่วันเกิดกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาสามัญประจำบ้านครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับขอบคุณวันเกิดนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่ Compact Brake ก้าวล้ำไปขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณ Compact Brake นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกถ้าท่านสนใจครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital และอย่าลืมนะครับตอนสั่งซื้ออย่าลืมใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับขอบคุณ BrainTech Tri-Screen นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับและต่อกันที่ชนอโรมาทีครับชนอโรมาทีคือผลิตภัณฑ์เครื่องหอมนะฮะจากน้ำมันหอมระเหยครับและอันนี้คือชนแฮนด์ครีมครับ CHOL นี่คือคุณพิมพ์ได้เลยนะครับที่ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Facebook นะครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือครับก็จะไปเจอนะครับอันนี้คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับไม่มีน้ำหอมผสมเลยนะฮะเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้ครับมีสารสกัดธรรมชาติต่างๆดอกพีโอนี่นะครับมีไฮยาลูรอนิกต่างๆที่มันสามารถที่จะฟื้นฟูนะบำรุงผิวมือได้นะครับไม่มันไม่เหนียวเหนอะนะครับทาแล้วชุ่มชื้นผิวมือแน่นอนครับอันนี้เป็นหนึ่งในหลายๆ SKU นะครับผมมีประมาณสัก50 SKU นี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะที่ผมขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Central World Icon สยาม M Quartier รวมถึง King Power ด้วยนะครับขายให้กับชาวต่างชาติเป็นหลักขายมานานหลายปีแล้วนะครับแล้วผมก็อยากให้คนไทยลองใช้แบรนด์ไทยที่ชาวต่างชาติยอมรับชนอโรมาทีลองดูนะครับนี่เป็น SKU ที่เปิดใจง่ายที่สุดนะฮะสำหรับครีมทามือนะครับ CHOL ครีมทามือชนอโรมาทีนะครับขอบคุณมากๆครับเอาละอย่างที่ผมบอกไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2568 นะครับและเป็นวันสุดท้ายที่เราจะพบกันในบ้านหลังเดิมแห่งนี้ส่วนปีหน้าครับ 2569 เราจะไปอยู่บ้านใหม่หลังไหนอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับแต่ที่สำคัญผมขอยืนยันตรงนี้ครับไม่ว่าบ้านจะเปลี่ยนไปเลขที่ช่องจะเปลี่ยนไปแต่คำมั่นสัญญาของพวกเรายังเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะทำหน้าที่สื่อยืนเคียงข้างสังคมตลอดไปนะครับตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาครับทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ส่งกันเข้ามาทุกการโหวตกับคำถามที่เราตั้งทีมงานถกไม่เถียงขอขอบพระคุณทุก
ทุกอินเทอร์แอคชั่นทุกปฏิกิริยาที่คุณผู้ชมทุกท่านมีให้กับเรามาโดยตลอดยืนเคียงข้างเรามาโดยตลอดขอบคุณจากใจจริงๆครับมันเป็นพลังใจที่หล่อเลี้ยงให้พวกเราชาวถกไม่เถียงยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างสุดความสามารถยึดหลักของความถูกต้องของการทำหน้าที่สื่อมาโดยตลอดขอบคุณทุกท่านจากใจจริงนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับก็กดติดตามนะเพจของถกไม่เถียงนะครับ YouTube ของถกไม่เถียงของเทโรดิจิทัลเพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของเราอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนบ้านหลังใหม่ในปี 2569 จะเป็นที่ไหนและเราจะไปสร้างบทบาทตำนานใหม่ในที่ใหม่อย่างไรแซ่บกว่าเดิมขนาดไหนอยากให้ทุกท่านได้ติดตามอีกไม่นานเกินรอทุกท่านก็จะได้ทราบแล้วนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งที่ได้ยืนเคียงข้างของพวกเราชาวถกไม่เถียงมาโดยตลอดครับอยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับในปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีให้มันจบไปกับปี 2568 และเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อที่จะต้อนรับสิ่งใหม่ๆในปี 2569 ไปพร้อมๆกับถกไม่เถียงในบทบาทใหม่ในบ้านหลังใหม่สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง